นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่วันจะถกกันวันนี้คุณผู้ชมดูไลน์อัพจากแขกรับเชิญของผมก็รับทราบแล้วนะฮะว่าจะต้องติดตามสถานการณ์บ้านเมืองของเราครับโดยเฉพาะกรณีของน้ำมันนะฮะและสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆที่ตอนนี้ทยอยกันขึ้นราคานะครับคุณผู้ชมครับเอาแค่เนี่ยวันนี้วันที่30ใช่ไหม30 มีนาคมเนี่ยปิดท้ายเดือนครับหมูกับไก่ก็มาแล้วนะฮะก็ขึ้นราคาไข่ไก่ก็ขึ้นกันอีกนะไข่เป็ดก็ขึ้นนะขึ้นมันทุกอย่างนะครับยกเว้นเงินเดือนฮะคุณผู้ชมครับเอานี้ไลน์อัพแขกรับเชิญของผมก่อนนะฮะท่านแรกครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีนะครับมาพร้อมกับท่านประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับดร.ทองอยู่คงขันครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับส่วนความมือของผมนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับคุณวรนัยวณิชการนะครับหรืออาจารย์โก้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้หมูกับไข่พร้อมใจกันขึ้นราคาปิดท้ายในช่วงเดือนมีนาคมนี้แต่สิ่งที่ทำให้ตาแตกกันทั้งบ้านเมืองนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมีการขึ้นราคาน้ำมัน6 บาทต่อลิตรน้ำมันหมดปั๊มทุกแห่งไปก็ไม่มีน้ำมันคุณอัธวิทย์นะด็อกเตอร์นะครับอาจารย์โก้ผมเชื่อว่าเราอยู่ในชะตากรรมเดียวกันน้ำมันหายไปไหนพอประกาศขึ้นราคาเสร็จปุ๊บอ้าวตอนนี้สถานการณ์น้ำมันมันดีแล้วนะน้ำมันมาจากไหนรวดเร็วทันใจเหลือเกินและเขาบอกว่าอันนี้แหละมันคือผลงานของไอ้โม่ที่สวาปามนะฮะมีการได้กำไรจากตรงนี้เป็นหมื่นล้านบาทจริงหรือไม่ขณะที่สถานการณ์โลกก็ระทึกไม่แพ้กันนะครับคุณผู้ชมโดนัลด์ทรัมป์ประกาศนะอาจารย์ก็ประกาศว่าจะยึดเกาะคาร์กฮะถ้าพูดถึงเกาะคาร์กก็รู้กันอยู่นะว่าเป็นแหล่งผลิตพลังงานที่ใหญ่มากๆของอิหร่านความหมายคือ 90% ของพลังงานอยู่ที่อิหร่านอยู่ที่เกาะคาร์กตรงนี้โดนัลด์ทรัมป์บอกจะเข้าไปยึดนะครับอิหร่านกลัวหรือเปล่าล่ะไม่กลัวบอกว่าเดี๋ยวจะโจมตีกลับขู่จากเตหะรานเลยนะครับสวนกลับบอกว่าหาฝนอัคคีจะเกิดขึ้นเอาแหละถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั่นหมายความว่าน้ำมันดีเซลนะครับลิตรละ60 บาทเนี่ยเรามีโอกาสเห็นใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่เรากังวลอย่างยิ่งนะครับและล่าสุดครับกับการเปิดตัวเขาบอกว่ายังไม่มีคำสั่งมานะแต่เขาพูดกันแล้วนะครับเปิดตัวโฆษกสบกท่านใหม่ครับคุณโบนัฐฐาครับกับภารกิจกู้ภาพลักษณ์ของการสื่อสารของรัฐบาลที่ถูกตรีตราว่าสอบตกประเด็นแรกก่อนอัปเดตเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องเนื้อหมูคุณผู้ชมครับราคาหมูนะฮะหน้าฟาร์มปรับขึ้นเป็นครั้งที่5ของเดือนมีนาคมนะครับเพิ่มอีก2 บาทเป็น72 บาทต่อกิโลกรัมนะครับต้นเดือนอยู่ที่58 บาทเท่านั้นนะฮะไข่ไก่ครับปรับขึ้น3 ครั้งในเดือนเดียวนะฮะรวมทั้งหมด60 สตางค์ต่อฟองราคาคละหน้าฟาร์มอยู่ที่3 บาท 60 สตางค์ต่อฟองไข่เป็ดก็ขึ้นนะฮะปรับ20 สตางค์ขึ้นมา20 สตางค์เป็น4 บาท 20 สตางค์ต่อฟองโดยเริ่มวันนี้ดร.ทองอยู่ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากท่านเพราะมาในรายการของผมเป็นครั้งแรกเคยบอกเอาไว้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เผาหลอกเฮ้ยอันนี้ยังเผาหลอกเหรอดร.นั่นหมายความว่าเวลามีเผาหลอกมันจะมีเผาจริงตามมาถ้าสถานการณ์แบบนี้เผาหลอกแล้วเดือนเมษายนที่กำลังจะถึงเนี่ยแล้วพฤษภาคมอันนี้คือเผาจริงคือหมายความว่าน้ำมันยังไม่มาของจริงมันยังไม่มามันยังไงฮะไอ้เผาจริงมันยังไงฮะถ้าถึงวันนั้นเราไม่แบบตายกันทั้งประเทศเลยนะฮะท่านนะก็เป็นสิ่งน่ากลัวฮะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็เราคิดว่ามันยังเผาหลอกนะเพราะว่ายังเป็นน้ำมันของ2 เดือนที่แล้วเป็นน้ำมันเก่าผลิตเก่าแล้วก็อยู่ในคลังเก่าแต่ว่าทำให้ราคามันดีดไปตั้ง9 บาทแล้วนะ33 บวก 6เนี่ยนะฮะก็เป็น39 บาทเพราะนั้นผมคิดว่าถ้าสงครามมันยืดเยื้อต่อไปเนี่ยแล้วรัฐบาลบริหารราชการแบบนี้นะที่ไม่ใช้มาตรการใดเลยเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนลำบากครับผมอยากให้คำนิยามนิดหนึ่งตอนนี้นะฮะผมว่าลอยตัวของรัฐบาลเนี่ยเปรียบเสมือนลอยแพประชาชนผมคิดอย่างนี้จริงๆนะลอยตัวรัฐบาลคือลอยแพประชาชนแล้วประชาชนโดนลอยแพถูกต้องครับแรงนะอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะดูมาตรการของท่านที่ออกมา7 มาตรการยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยโดยเฉพาะภาคขนส่งที่เราได้ประกาศไปแล้วว่าวันที่1 เมษายนเนี่ยดีเดย์เราต้องปรับอัตราค่าขนส่งแน่นอนและเป็นขั้นบันไดของเราบันไดจริงนะไม่ได้บันไดแบบรัฐบาลนะบันไดหลอกๆแล้วชักบันไดหนีแล้วก็โดดตึกแบบนั้นไม่ใช่นะมันทำให้
พี่น้องประชาชนเกิดวิกฤตศรัทธาต่อความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลเนี่ยผมนึกบอกว่าไอ้ลอยตัวน้ำมันเนี่ยกำลังจะลอยแพประชาชนเพราะผมดูท่าทีของรัฐบาลแล้วเนี่ยมันไม่คิดจะเฉือนอะไรสำหรับตัวเองเลยแฟนไอ้ร่วมทุกข์ร่วมสุขเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขมันไม่ใช่แล้วฮะผมว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยเฉลี่ยทุกข์อย่างเดียว และเฉลี่ยทุกข์ด้วยไปไอ้เฉลี่ยสุขนี่ยากจะเห็นแล้วฮะ มันหลายทุกข์เหลือเกินนะ มันหลายทุกข์เหลือเกิน ทุกเนี่ย เพราะว่าผมดูแล้วรัฐบาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่นโยบายที่ 7 มาตรการนะบอกว่าจะลดภาษีสัปดาห์มิตร1 บาท ครับ ไอ้ข้อเสนอเราเนี่ยเราบอกว่าขอให้ลดสักครึ่งหนึ่งได้ไหมไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเขาลดหมดเลยนะเวียดนามเนี่ยเขาลดหมดเลย แล้วประเทศใกล้ๆบ้านเราที่ลบกันนี่เขาก็ทิ้งหมดแล้วภาษีเขาไม่เอาแล้วภาษีสัปดาห์มิตรแต่ประเทศไทยผมไม่รู้อะไร เพราะอาจจะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความสามารถในการหาเงินตราเข้าประเทศหรือเปล่ากลัวฮะเพราะว่าถ้าไปลดภาษีสรรพสามิตภาษีโน่นภาษีนี่ตัวเองจะขาดรายได้ในเรื่องการบริหารจัดการประเทศแต่ถ้าคุณมีความสามารถนะที่จะหาเงินตราต่างประเทศเข้ามาไม่ว่าจะเพิ่มเรื่องการท่องเที่ยวการส่งออกนะการลงทุนของต่างชาติเขาทำได้ทุกรูปแบบแต่ผมดูว่ารัฐบาลขาดความเชื่อมั่นตัวเขาเองด้วยนะไม่ใช่ประชาชนขาดความเชื่อมั่นหรือวิกฤตศรัทธาต่อประชาชนต่อรัฐบาลนะรัฐบาลก็ขาดความเชื่อมั่นตัวของเขาเองด้วยผมดูนะ เพราะว่าท่านไม่ยอมเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกับประชาชนเลยเอาอย่างนี้ดร.น้ำมันเล่นละ60 บาทเราจะเห็นไหมมีโอกาสเห็นไหมผมว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ของสงครามนะว่ามันยืดเยื้อมากน้อยเพียงใดแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาอยากจบให้เร็วแหละนะเนทันยาฮูก็อยากจบให้เร็วอ่ะแต่อิหร่านผมคิดว่าถึงแม้จะจบเร็วนะโดยมาตรการต่างๆเนี่ยการฟื้นฟูนะไม่ว่าจะเป็นช่องแคบเบอร์มุดก็ดีฟื้นฟูประเทศของแต่ละประเทศก็ดี โดยเฉพาะอิสราเอลหรือกลุ่มอาหรับก็ดีเนี่ยผมว่าใช้เวลาเป็นอย่างน้อย6 เดือนหรือปีหนึ่งกว่าสภาพต่างๆจะกลับมาฟื้นเป็นปกติเพราะนั้นโอกาสที่น้ำมันจะดีดขึ้นไปมากกว่านี้ผมว่ามีโอกาสแต่ทั้งนี้รัฐบาลต้องมีผมว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการบริหารนะเปลี่ยนพฤติกรรมการบริหารนั่นหมายความว่าการบริหารณตอนนี้คุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแสดงว่าบริหารยังไม่เข้าเป้ายังไม่ถูกต้องนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาขยี้ขยายเพิ่มเติมกับดร.นะฮะแต่ก่อนที่จะไปที่คุณอัธวิทย์นะฮะเพราะคุณอัธวิทย์วันนี้เรียนเชิญมาเพราะว่าคุณอัธวิทย์กำลังจะบอกว่าพาณิชย์แหละมีหน้าที่ในการควบคุมราคาน้ำมันได้ซึ่งก่อนหน้านี้ประเด็นนี้ท่านพีรพันธ์เป็นคนพูดบอกให้ทำไมคุณสุปจีกับพาณิชย์คุณไม่มาควบคุมราคาน้ำมันล่ะมันอยู่ในลิสต์ถูกต้องไหมต้องทำได้ปรากฏว่าทางด้านของฝั่งของพาณิชย์ก็ออกมาโต้บอกเฮ้ยมันไม่ได้นะเพราะว่ามีคำสั่งของศาลปกครองบอกว่าจริงๆไอ้เรื่องนี้มันเป็นกระทรวงพลังงานพาณิชย์ไม่สามารถที่จะไปทำได้คุณอัธวิทย์ก็ตีกลับมาเองคือตอนนี้เหมือนปิงปองนะชิ่งไปชิ่งมาตกลงข้อเท็จจริงคืออะไรเดี๋ยวคุณอัธวิทย์ได้อธิบายแน่นอนแต่นิดเดียวผมขอแตะที่อาจารย์โก้นิดเดียวฮะยืดเยื้อไหมฮะเพราะว่าถ้ายืดเยื้ออย่างที่ดร.บอกเนี่ยสงครามนะยืดเยื้อเนี่ยเราโดนแน่นอนลิตรละ50-60มีโอกาสมันมีสัญญาณทั้งยืดเยื้อและไม่ยืดเยื้อสัญญาณไม่ยืดเยื้อก็อย่างที่เราเห็นนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนชาวอเมริกันออกมาประท้วงตัวเลขบอกว่าประมาณ 7.5 ล้านคนจริงหรือไม่ทราบแต่ดูตามข่าวแล้วมันก็มหาศาลเมื่อประท้วงขนาดนั้นมันก็สอให้เห็นว่ารัฐบาลควรจะหาทางลงได้แล้วแต่มันก็มีสัญญาณว่าอาจจะยืดเยื้อเพราะระหว่างที่คนอเมริกันออกมาประท้วงเนี่ยตรงพื้นที่ตะวันออกกลางเองนะครับณตอนนี้ทัพอเมริกันเอาพลไปแล้วนะครับประมาณ 15,000 ถึง 17,000 คนนะครับสเตชันอยู่ที่ทั้งอิรักทั้งคูเวตทั้งซาอุแล้วก็กองทัพเรือที่ตรงทะเลนำโดย USS Tripoli ทีนี้ตามยุทธศาสตร์สงครามที่เขาวางไว้นะครับเขามีจุด 3 จุดที่เขาจะบุกเข้าไปจุดแรกก็คือเกาะคาร์กที่เรารู้กันใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายมากอีก 2 จุดก็คือยาร์สนี่ก็คือพื้นที่แร่ยูเรเนียมของเขาอีกจุดหนึ่งก็คืออาร์บอสพื้นที่บ่อน้ำมันนะครับตามยุทธศาสตร์เขาจะต้องการยึด3จุดนี้ให้ได้ทีนี้ยาสอยู่ใจกลางประเทศอิหร่านอาร์บอสอยู่ประมาณ100 กิโลเมตรจากพรมแดนอิรักเพราะฉะนั้นทหารที่เขาสเตชันไว้ที่คูเวตกับซาอุเนี่ยกองนำจะเป็น 82nd Airborne กองพลปาราชุดที่ 82 ซึ่งโด่งดังมากมอตโต้ของเขาก็คือ first boots on the groundรองเท้าบูทตีนแรกที่จะเหยียบพื้นดินตอนสงครามโลกครั้งที่2นะครับบุกหาดนอร์มันดีนี่คือกองแรกที่ปาราชุดเข้าไปแล้วก็เหยียบพื้นดินพลร่มใช่ไหมพลร่มเข้าไปพลร่มเข้าไปก็คือแผนของเขาก็คือพลร่มเข้าไปยึดแร่ยูเรเนียม
ยึดบ่อน้ำมัน ครับ แล้วก็ตรึงไว้จนกระทั่งกองกำลังที่เหลือสามารถเคลื่อนพลเข้าไปได้ เพราะถ้าเคลื่อนพลเข้าไปไม่ได้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยึดตรงนี้แล้วก็จะถูกอิหร่านตีล้อม และก็ยิงทิ้งเพราะว่าทางอิหร่านเนี่ยเขาเตรียมกำลังพลไว้แล้ว1 ล้านกว่าคน แต่ทีนี้ที่เหลือที่จะเคลื่อนพลเข้าไปเนี่ยถ้าจำได้ผมเคยพูดในรายการนี้ก็จะเจอเทือกเขาซากรอส ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยากทั้งชัน ข้างในก็มีแต่อุโมงค์ที่เป็นฐานยิงจรวดมีศูนย์บังคับบัญชา มีกองกำลังต่างๆนานาเขาจะต้องทลายด่านนี้ไปให้ได้หมดก่อนเพื่อที่จะผ่านเข้าไป และไปยึด2 จุดนี้ได้อย่างถาวรในระดับหนึ่งทีนี้ถามว่ายึดได้แล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้น สมมติยึดยาสยึดอาร์บอสยึดเกาะคาร์กได้ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง แต่เท่านี้ยังไม่พอนี่คือการปฏิบัติการของสหรัฐ แต่การปฏิบัติการของอิสราเอลก็คือ คุณใช้เวลาเนี้ยยิงจรวดเข้าไปสังหารผู้นำทางทหาร ผู้นำทางการเมือง ผู้นำทางจิตวิญญาณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำลายโครงสร้างภายในทางเศรษฐกิจ ทางอาหาร ทางน้ำทางพลังงานทุกอย่างให้มากที่สุด สร้างความลำบากให้มากที่สุดทำสิ่งนั้นได้ทหารอเมริกันยึดได้เหลืออีกสิ่งเดียวก็คือ CIA เข้าไปปลุกระดม ให้คนอิหร่าน ทั้งคนอิหร่านเอง ลุก ทั้ง ฮือขึ้นมา ทั้งชาวเคิร์สทั้งชาวซุนนิลุกคือขึ้นมาล้มล้างการปกครองนั้นไป แผนเขาเยอะแผนเขาใหญ่ แผนเขายาก แผนเขายาวจะทำได้ไหมไม่ทราบ แต่นี่คือปฏิบัติการข้อเท็จจริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ฐานประจำไว้แล้วทุกจุดยุทธศาสตร์ อาจจะเป็นแค่การขู่ โอเค บังคับให้มาเจรจา ฮะ หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงเราต้องรอดู อันนั้นคือเราไม่สามารถควบคุมเขาได้ถูกต้องไหม ไม่มีใคร มันคือ ควบคุมเขาได้ ต่างประเทศเนาะ ครับผม แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ราคาน้ำมันใช่หรือไม่ให้คุณอัธวิทย์เราควบคุมได้เหรอราคาน้ำมัน ก็ต้องควบคุมได้ครับ อ้าวแล้วเขาบอกว่าศาลปกครองท่านบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานมันไม่เกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์นะ อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟัง โอเคผมอยากฟังมากคุณอัธวิทย์เล่ามา อำนาจในการควบคุมราคาคำว่าควบคุมราคาคือชี้เลยว่าจะขายกี่บาทเนี่ยมันมีอยู่แค่ 2 กฎหมาย กฎหมายแรกคือพระราชกำหนดแก้ไขและป้องกันสภาวะขาดแคลนน้ำมันปี 16 อันนี้ไม่ใช่อำนาจกระทรวงพลังงานนะอันนี้อำนาจนายกรัฐมนตรี 2 กฎหมายที่ 2 คือพระราชบัญญัติกำหนดราคาสินค้าและบริการปี 2542 อันนี้อำนาจกระทรวงพาณิชย์นะครับสิ่งที่ผมถามหาอยู่ในขณะนี้คืออำนาจกำหนดราคาของกระทรวงพาณิชย์ และผมอุตส่าห์ไปเลือกกฎหมายฉบับที่ดีที่สุด ก็คือกฎหมายเนี้ครับที่อยู่หน้าจอ อันนี้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ พระราชบัญญัติว่าด้วย ราคาสินค้าและบริการ ปี 42 ครับ หน้าถัดไปเนี่ยเป็นการระบุว่าท่านรัฐมนตรีพาณิชย์คือคุณสุปจีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการที่ชื่อว่ากกรหรือคณะกรรมการกลาง นี่ ที่เป็นการกำหนดราคา เราขีดเส้นใต้สีแดงไว้ใช่ไหมค ครั รับบ ที่ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานกรรมการ และหน้าต่อไปสำคัญที่สุดคืออำนาจที่ลงกันกลัวแล้วกลัวอีกคือมาตรา 25 ครับ มาตรา 25 ในตัวเล็กเนี่ยนะครับถ้าซูมไปจะเห็นว่าอำนาจในการกำหนดราคาจำหน่าย วงเล็บที่ 1 วงเล็บที่2เนี่ยกำหนดอัตรากำไรสูงสุด 2 วงเล็บที่เขากลัว กลัวมาก เพราะว่ามันเป็นการบอกว่ากำหนดราคาขายได้เท่าไหร่กำหนดกำไรสูงสุดก็ได้ด้วย เฮ้ย คราวนี้ประเด็นมันมีอยู่ว่าต่อมาเนี่ยน้ำมันมันยังอยู่ไหมมันอยู่เป็นรายการที่เป็นเอกสารแนบมี 59 รายการมันอยู่รายการที่ 16 ที่16 ว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง คราวนี้ประเด็นคือว่าผมก็ได้นำเสนอนี้ไป ในขณะเดียวกันเนี่ยกรมการค้าภายในเนี่ยไปทำเอกสารให้คุณสุปจีว่า เคยมีคำพิพากษาปี 2561 บอกเอาไว้ว่าอำนาจกำหนดราคาไม่ใช่อำนาจกระทรวงพาณิชย์เป็นอำนาจตลาดเสรี เพราะมติครม.ปี 2534 บอกว่าอย่ากำหนดราคานะให้เป็นเสรี ผมจะบอกว่าก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในเสนออะไรมา แต่ 24 มิถุนา68 24 มิถุนา68 ครับ กระทรวงพาณิชย์เอา 59 รายการนี้เข้าไปขออนุมัติครม.น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่นั้นด้วย แปลว่ามติครม.ใหม่ปี 68 มันต้องกลบปี 2534 แล้วมติครม.ปี 68 มันเกิดหลังจากศาลพิพากษาปี 61 ปี 61 พี่ทินเข้าใจผมไหม ศาลพิพากษา 61 แล้วมติครม.ก็คือ ศาลพิพากษา60 ปี 61ก่อน อ้างมติครม.ปี 2534 แต่ไอสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอเข้าไปเนี่ยมันเสนอ 24 มิถุนาปี 2568 มาหลัง มันมาหลังก็เนี่ยตัวเนี้ยคือมติครม.ปี 68 ในเดือนมิถุนาตอนนั้นคุณพีรพันธ์ก็นั่งอยู่ทำไมเขาถึงเสนอนี้เข้ามา เอางี้คุณอัธวิทย์ เพ แป๊บ ราะ นึง ตอนนั้นมันมีสงครามรัสเซียยูเครน โอเคคำถามของผมคือด้วยความเคารพศาลท่านนะครับ เราเข้าใจว่าเวลาศาลท่าน
ตัดสินอะไรมาหรือว่าสั่งอะไรมาแล้วเนี่ยมันคือที่สิ้นสุดแล้วไม่ใช่เหรอใหญ่สุดหรือเปล่าด้วยความเคารพท่านผมอาจจะใช้คำไม่ถูกต้อง แต่ความหมายคือเฮ้ยศาลท่านบอกงี้แล้วไงต่อให้จะมีมตินู่นนี่อะไรออกมาเนี่ยแต่คำสั่งศาลย่อมใหญ่ที่สุดใช่หรือไม่ยังไงคุณผู้ชมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังประเด็นนี้นะครับและหลังจากนี้ต่อไป ท่านทองอยู่โฆษกรัฐบาลไม่ใช่โฆษกรัฐบาลขออภัยโฆษกสบกคนใหม่ว่าที่แล้วกันนะฮะเขาบอกว่ายังไม่มีหนังสือแต่งตั้งนะครับมองยังไงว่าจะสื่อสารดีขึ้นหรือเปล่าเพราะท่านทองอยู่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลรู้สึกยังไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือเปล่าสบกสื่อสารไม่ดีเท่าไหร่ตกลงไงเราอยู่ในความมืดมิดอยู่ในความที่ไม่รู้อะไรเลยหรือเปล่าพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับRoyal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread ส่ง Farmhouse ตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงความ เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา แชมป์เซียนขจัด สาย คราบ น้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน ทานเพลิน กลับมาต่อครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่อาจารย์โก้นะครับดรทองอยู่และแน่นอนคุณอัธวิทย์คุณอัธวิทย์ขออภัยที่ขัดจังหวะเมื่อสักครู่นี้กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเรื่องของการควบคุมราคาน้ำมัน คุณอธิบายแบบชัดเจนบอกโอเคนะศาลปกครองท่านตัดสินในปี 61 ถูกต้องไหมฮะโดยยึดปี 34 มติครม. ปี 34 ถูกต้องไหมครับแต่พอมาปี 68 มีมติใหม่ในวันที่ 24 มิถุนายนว่าให้กระทรวงพาณิชย์ เข้าไปกำกับดูแลน้ำมันเชื้อเพลิงได้ คำถามผมเลยเกิดขึ้นแน่นอนคุณอัธวิทย์จะอธิบายเพิ่มเติมได้แต่คำถามผมเกิดขึ้นเดี๋ยวก่อนนะผมเข้าใจว่าคำสั่งของศาลปกครองน่าจะเป็นที่สุดแล้วหรือเปล่า คืออย่างนี้คำสั่งคำสั่งศาลปกครองอยู่เนี่ยเขาตัดสินปี 61 และเขาก็ตัดสินตามมติครม. ปี 2534 ที่บอกว่าการกำหนดราคาเป็นเรื่องของตลาดเสรี ครับเป็นเสรี แต่พอดีว่าตอนปี 68 เนี่ยมันเกิดปี 68 มติครม. มันเกิดหลังคำพิพากษาศาลปี 61 ไง เพราะอะไร เพราะตอนนั้นมันเกิดสงครามรัสเซียยูเครนมันก็มีปัญหาไปที่มีปัญหาตอนนี้เขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นให้กระทรวงพาณิชย์ไปกำกับ มันก็เลยทำให้ไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงมันยังอยู่ใน 59 รายการที่กระทรวงพาณิชย์มีอำนาจในการกำหนดราคาคราวนี้ถ้าข้าราชการท่านดูให้ดีเนี่ยนะระเบียบปฏิบัติของสำนักเลขาครม.เนี่ยถ้ามติครม.ใหม่มันขัดกับมติครม.เก่าเขาเอามติครม.ใหม่เป็นหลักเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้พาณิชย์มีอำนาจเต็มมือไหมมียืนยันขีดเส้นใต้500 ครั้งและถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดพรุ่งนี้ประชุมครม.คุณก็เอาเข้าครม.เลยก็ได้นี่แล้วถกกันที่ครม.ไม่คุณก็บอกเลยดีว่าคุณขออำนาจกระทรวงพาณิชย์เนี่ยในการกำกับดูแลพรุ่งนี้คุณก็อนุมัติตุ้มก็ได้แต่ผมพยายามจะบอกว่ามติครม. 24 มิถุนายน 68 เนี่ยคุณมีอำนาจแล้วมันไปทับมติครม.อันเก่าแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าคุณบอกคุณไม่มั่นใจสิ่งที่ผมพูดพรุ่งนี้คุณก็เอาเข้าครม.สิวันอังคารคุณก็บอกเลยว่าให้กระทรวงพาณิชย์มากำกับราคาได้ตามกฎหมายเมื่อกี้ที่ผมเสนอไปแค่นี้เลยแค่นี้ดิครับมันอยู่ที่จะทำหรือเปล่าคราวนี้ประเด็นว่าทำไมจะต้องกำหนดราคาเพราะมันเป็นสต็อกเก่าคือถ้ามันเป็นสต็อกใหม่นี่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันเป็นสินค้าสต็อกเก่าที่เข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วและอย่าลืมนะสต็อกเก่ามันกำลังหมดไปเรื่อยๆทุกวันและทุกวันถูกครับอยู่วันดีคืนดีคุณบอกว่าสต็อกเก่าคุณจะเอามาขายราคาแพงวันนี้ผมบอกไม่ให้ขายไงก็กำหนดราคาแล้วทำไมน้ำมันพืชทำได้อะทำไมน้ำตาลทำได้แล้วทำไมน้ำมันถึงทำไม่ได้ก็อยู่ทำไม่ได้เพราะศาลปกครองบอกว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานไงกลับมาประเด็นนี้อีกนะแล้วก็กลับมาอีกว่าผมถึงบอกว่ามติครม.มันถูกยกเลิกไปแล้วโดยอันใหม่ปี 68แล้วที่สำคัญครับมาตราไหนล่ะครับกฎหมายไหนล่ะครับผมอยู่กระทรวงพลังงานมาอันไหนล่ะครับบอกให้กระทรวงพลังงานกำหนดราคาได้ครับไม่มีครับกฎหมายที่จะให้มีกำหนดราคาได้มีแค่ชื่อพระราชกำหนด
แก้ไขและป้องกันสภาวะการขาดแคลนน้ำมันปี2516 ซึ่งเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่อำนาจของกระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นตรงไหนบอกล่ะครับ ผมถึงบอกว่าไอ้โรงกลั่น6โรงเนี่ยมันกลัวสุดใจขาดดิ้นของมันคือกฎหมายกระทรวงพาณิชย์แล้วถามว่าทำไมผมเสนอให้มันกำกับในราคาสินค้าเก่าพี่ทินรู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้น้ำมันเต็มสต็อกมีเยอะแน่นอนผมการันตีเลยครับและท่านนายกก็บอกว่ามีแต่สิ่งที่มันขาดคือหน้าปั๊มเพราะมันกักตุนแล้วเราจะลดการกักตุนหน้าปั๊มยังไงทำไมมันจะไม่ตุนล่ะมันรู้สิว่าน้ำมันมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตอนที่น้ำมันมันยังอยู่ต่ำ30มันก็ไปตกลงซื้อไว้33 32พอถึงเวลาประกาศพรวดปุ๊บในคลังสินค้ามันก็กำไรล้วนๆเนี่ยสมมติว่าผมเป็นคนมีปั๊มน้ำมันหลายปั๊มมากในประเทศถ้าผมมีสัก100 ปั๊มหรือเป็นบริษัทที่ทำปั๊มน้ำมันอย่างเดียวผมซื้อน้ำมันล่วงหน้าผมได้แล้วผมซื้อไว้ก่อนที่33 บาทแล้วพอมันขึ้นอีก6 บาทปวดผมว่ากำไรล้วนๆขายที่36 บาทแน่นอนแล้วถ้ามันไต่ไปเรื่อยผมกำไรทุกช็อตเป็นขั้นบันไดเหรอแต่ถ้าคุณใช้วิธีการล็อกเหมือนกับล็อกราคาน้ำมันพืชน้ำตาลทรายแล้วคุณล็อกราคาเลยเนี่ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นไอ้พวกตุนไว้คราวนี้มึงงงเลย ไปไม่ถูกมันไปจะถูกไงสมมุติว่าผมบอกผมล็อก38วันนี้ในสต็อกเก่านะถ้าเกิดอันไหนเป็นสต็อกเก่าทั้งหมดผมล็อก38 บาทให้คุณทำช่วงกำไรได้แค่นี้ปรากฏว่ามันดันทะลึ่งไปซื้อที่40แล้วมันกะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย45จะไต่ไป45มันตายเลยครับและเราจะปล่อยให้อีกทีนึงคือตอนที่ล็อตใหม่เข้าถ้าสมมุติว่าล็อตใหม่เข้าก็ค่อยมาขอชดเชยในล็อตใหม่แต่ถ้าผมบอกเลยนะถ้าผมล็อก38ไอ้พวกซื้อ40มันรอว่าจะไป42มันตายไหมมันขายไม่ได้และถ้าสนที่กำลังเข้าตรวจว่าคลังไหนบ้างมันซื้อล่วงหน้ากันมหาศาลตายไหมเข้าใจยังว่าทำไมกระทรวงพาณิชย์เขาถึงมีบทบาทเช่นคุมราคาน้ำตาลคุมราคาไอ้น้ำมันพืชเพราะว่าเวลาเขาตรึงราคาเสร็จปุ๊บเขาเข้าตรวจทีหลังเขารู้เขาใจยังอำนาจนี่มีทำไมไม่ทุบมันแสดงว่าคุณอัธวิทย์ยืนยันตรงนี้ว่าพาณิชย์มีอำนาจตรงนี้มีและเดี๋ยวผมจะไปให้จบนะผมฟังผู้ใหญ่หลายคนพูดเนี่ยเขาชอบไปเปรียบเทียบกับราคาทองซึ่งผมก็เทียบทองเหมือนกันคืออย่างนี้ท่านรัฐมนตรีพลังงานคนปัจจุบันพยายามไปเทียบกับทองนะถ้ามัน 50,000 เมื่อวานวันนี้มันไป 80,000 เราจะบังคับขาย 50,000 ไม่ได้เพราะเราไม่เคยมีมาตรการในการรองรับร้านทองเจ๊งแล้วทองมันก็ไม่ใช่สินค้าพื้นฐานหลักแต่น้ำมันเนี่ยถ้าคุณซื้อมา 50,000 เมื่อวานวันนี้ไป 80,000 ผมต้องบังคับคุณขาย 50,000 ได้เพราะอะไรเพราะผมมีกองทุนน้ำมันมาช้อนคุณในวันที่คุณขาดทุนเสมอกองทุนน้ำมันซึ่งมันมาจากเงินของชาวบ้านเงินในชาวบ้านเรามีมาช้อนให้คุณเสมอไม่ให้คุณขาดทุนที่สำคัญน้ำมันเป็นปัจจัยพื้นฐานหลักเป็นสินค้าควบคุมถ้ามันขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเห็นไหมนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นอย่าเอาการค้าเสรีมาอ้างในสภาวะวิกฤตแบบนี้ไอ้มติครม.ปี34ที่พูดกันย้อนกลับไปมันคือบอกให้การค้าเสรีได้ไหมตอนนี้ไม่ได้ไอ้น้ำมัน6 โรงมันไม่ใช่การค้าเสรีมันเป็นการค้าผูกขาดโดยมีโครงสร้างรัฐที่มีราคาน้ำมันกองทุนน้ำมันมาอุ้มให้ฟันธงถ้ากระทรวงพาณิชย์กำหนดราคาค้าปลีกให้ชัดเจนไอ้พวกที่ตุนอยู่ไอ้โม่งทั้งหลายมึงเตรียมตัวตายดร.ทองอยู่เคยบอกว่ามันมีไอ้โม่งขออนุญาตไอ้โม่งได้ส่วนต่างตรงนี้เป็น10,000 ล้านเราคุยเมื่อวันที่18 มีนาคมว่าเราคิดว่าประชาชนควรจะได้ความเป็นธรรมนะจากภาครัฐโดยเฉพาะเราคิดว่าน้ำมันที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยท่านบอกทุกอย่างหมดละเราก็ไม่อยากไปถอยหลังนะแต่เราคิดว่ามันมีไอ้โม่งที่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะมันปล่อยน้ำมันออก3 ระบบนะระบบแรกเนี่ยปล่อยก็คือน้ำมันเขาบอกว่าผลิตเกินตอนนี้ผลิตไปเกิน 100% นะเพราะฉะนั้นน้ำมันเมื่อถ้าผลิตเกินมันก็เพียงพออันที่2รัฐบาลปล่อยน้ำมันสำรองของชาติออกไปด้วยนะเนี่ยท่านนายกออกประกาศให้ปล่อยน้ำมันสำรองออกไปด้วยไอ้ช่วงตุกติกเนี่ยพลวันพลเกทำให้ประชาชนงงเนี่ยก็คือจาก30 บาทไป33 บาทท่านบอกประชาชนว่าจะทยอยขึ้นปรับอัตราค่าขนส่งเป็นขั้นบันไดถูกไหมฮะหลังจากนั้นมันก็พลวันพลเกก็คือหน้าปั๊มเนี่ยยังไม่มีน้ำมันก็มาโทษอยู่2 ส่วนแรกเขาบอกประชาชนกักตุนส่วนที่2มาทางผมเลยทีนี้รถบรรทุกเนี่ยรถขนส่งน้ำมันไม่เอาน้ำมันจากคลังไปส่งลงปั๊มไม่รู้เอาไปไหนทีนี้มันก็เกิดมีปัญหาว่าเราก็คิดว่าในระบบถ้าทุกอย่างมันมีปล่อยทั้ง3 ก๊อก 4 ก๊อกเนี่ยนะ1น้ำมันผลิตเต็มที่น้ำมันสำรองมีเต็มที่น้ำมันที่ปล่อยออกไปมีเต็มที่เนี่ยเป็นไม่รู้กี่ล้านลิตรนายกบอกว่าโดยปกติเราใช้อยู่ประมาณสัก60 กว่าล้านลิตรน้ำมันดีเซลทั้งระบบช่วงนั้นเนี่ยท่านบอกว่าหลังจาก
ปรับไป 33 บาทแล้วนะหลังจากวันที่ 18 มีนาท่านบอกว่าน้ำมันมันใช้เพิ่มขึ้นเป็น 84 ล้านลิตร 80 กว่าล้านลิตร ถูกไหมแล้วเราก็ดูว่าไอ้แก๊ปน้ำมันหายไป 17 ล้านลิตรมันไปไหน มันเพิ่มมา 17 ล้านลิตร ใช่น้ำมันหายไป 17 ล้านลิตรจะหายจากระบบถ้ามันเพิ่มมาขนาดนี้ไอ้ในปั๊มมันต้องมีหรือว่า คนไม่ต้องนอนรอไม่ต้องเรียงคิวต่อคิวกัน แล้วไปไหนล่ะท่าน นี่ก็คือเราคิดว่าหนึ่งนอกจากมีไอ้โม่งแล้วมีน้ำมันหาย เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปตาม ว่าไอ้โม่งมันคือใครถูกไหมครับ เพราะว่าประชาชนมันตอนนี้มันขาดแคลนอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมที่ประชาชนเขาแบบตื่นตระหนกจนสุดท้ายคือที่บ้านอาจจะมีรถ3 คัน โถ่ ปกติเติมทุกแบบ 3-4 อาทิตย์ แต่ตอนนี้มันเติมทุก 2-3 วันเพื่อให้น้ำมันมันเต็มตลอดเวลา วันละ 17 ล้านลิตรประชาชนเอาถังไหนใส่ถูกไหมฮะคนที่ใส่ได้คือคลังน้ำมัน ยืนยัน ว่าคลังน้ำมันอยู่ในคลังน้ำมันถ้าไม่มีที่โรงกลั่นต้องอยู่ที่คลังอยู่ในปั๊มนี่น้อยมาก เพราะน้ำมันจากคลังมันไม่ไปปั๊มอะก็ผมดูแลด้านขนส่งอ่ะขนส่งก็มีทางรถไฟทางเรือทางรถยนต์ทางรถยนต์มากที่สุดทางเรือทางไอ้รถไฟน้อยนิดเดียว เพราะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าน้ำมันต้องอยู่ที่คลังผมเคยพูดบางรายการนะมันมีคนหัวใสมันที่ท่านอัจวิทย์พูดอ่ะก็คือพอกระทรวงพาณิชย์ไม่ควบคุมรัฐบาลใช้นโยบายการบริหารราชการแบบปกติไม่ได้บริหารราชการในสถานวิกฤตเพราะนั้นก็มีไอ้คนหัวใสอ่ะก็ไปซื้อน้ำมันในราคา30หรือ33 บาทเขาเรียกว่าเอาตั๋วเงินสดซื้อน้ำมันไว้ก่อนไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนผมไม่อยากไปถามว่ามันเทามันม่วงมันน้ำเงินมันอะไรผมไม่รู้ว่าแต่ว่ามีเงินเป็นพันล้านนะหลายพันล้าน หรืออาจจะถึง10,000 ล้านไปซื้อตั๋วน้ำมันไว้ล่วงหน้าในราคา30 บาทหรือ33 บาทภาษาทางการค้าจ็อปเปอร์เขาเรียกจังคือซื้อน้ำมันแล้วจ่ายไว้ก่อนฝากไว้เหมือนผมเอาฝากของนะซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จฝากไว้ยังไม่เอาออกไม่เอาจำหน่ายน้ำมันมันก็ขาดแคลนทั่วประเทศแต่ว่าไอ้คนซื้อนี่จ่ายเงินสำเร็จแล้วจ่ายไปเพื่อคือกักตุนน้ำมันรอน้ำมันขึ้นรอน้ำมันขึ้นถูกไหมขายรอน้ำมันขึ้นไงพวกนี้คือไอ้โม่งไงที่เราบอกไอ้โม่งมันมีหน้าที่รัฐบาลต้องไปหาแล้ววันนั้นผมบอกด้วยว่าเวลาไปตรวจเรามีทฤษฎีเรามีตัวอย่างสมัยพระท่านประธานโทษนะพระท่านพลเอกเปรมติรานนท์มีคนก็ไปพูดว่าก่อนจะปรับราคาหรือขึ้นราคาน้ำมันหน้าที่ในการตรวจสต็อกเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกรมธุรกิจพลังงานด้านการปกครองทุกอย่างต้องไปตรวจหมดว่าน้ำมันสต็อกเดิมมีเท่าไหร่ก่อนจะขึ้นสต็อกเดิมกับสต็อกใหม่ต้องคนละราคาและมีการชดเชยกันถูกไหมฮะไอ้นี่ไม่ใช่ฮะเอาใหม่กับเก่าปนกันแล้วขึ้นทีเดียวเลย33 บาทจาก33 บาทไม่ช้ำเท่าไหร่นะแล้วท่านขึ้นน้ำมันกลางคืนเนี่ยผมอยู่ในวงการน้ำมันมานานนะทำรถบรรทุกนานเยอะรู้กันน้ำมันไม่เคยเจอสภาพอย่างนี้นะกลางคืน4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่าขึ้นน้ำมันเขาเรียกว่าลักหลับอ่ะใช่ไหมตอนนี้เราต้องลุ้นทุก4 ทุ่มกว่านะทำอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายแล้วมันมีคนได้ประโยชน์ ซึ่งมีบางท่านออกมาพูดว่าแค่2 สัปดาห์นะเอา10 วันดีกว่า10 วันท่านบอกว่ามีคนได้ประโยชน์จากเรื่องราคาน้ำมันนะจากการกักตุนน้ำมันไม่น้อยกว่า 16,000 ล้านบาทคุณผู้ชม 16,000 ล้านบาทอาจารย์โก้นี่มันเงินเยอะมากเลยนะอาจารย์โก้ตกใจไหมฮะตอน4 ทุ่มกว่ามาประกาศขึ้นน้ำมันเคยเจอบ้างไหมผมสะดุ้งเลยกลางคืนโดนไอ้โม่งลักหลับ ตื่นเช้ามาต้องอาบน้ำ3 รอบแต่ฟังทั้ง2 ท่านแล้วอยากแจมด้วยเพราะว่ามันกันมากเหลือเกินคือผมว่าสรุปปัญหาคือรัฐบาลพูดความจริงไม่หมดหรือพูดความจริงคนละครึ่งโกหกคนละครึ่ง plus ยกตัวอย่างบอกว่าน้ำมันไม่ขาดแต่ไม่พูดเรื่องกักตุนพอพูดเรื่องกักตุนก็บอกประชาชนกักตุนแต่ไม่พูดเรื่องนายทุนกักตุนทีนี้เรื่องสดๆร้อนๆก็คือพูดถึงเรื่องมาเลเซียแต่เทียบกับมาเลเซียตลอดว่าเขาก็ลอยตัวราคาเขาก็สูงกว่าซึ่งพูดถูกความจริงหมดแต่สิ่งที่ไม่ได้พูดก็คือที่มาเลเซียเนี่ยเขาลอยตัวแค่บางส่วนเขาตึงราคาให้กับการขนส่งยกตัวอย่างไปจนถึงรถ Grab ตึงราคาให้หมดช่วยธุรกิจด้วยทางตรงและก็ทางอ้อมช่วยเรื่องราคาสินค้าผู้ใช้บริการนอกเหนือจากนั้นตึงราคาไม่ใช่ตึงราคาให้ subsidy กับประชาชนชาวมาเลเซียนี่แหละตั้งหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นนี่คือการที่เขาช่วยเหลือแต่รัฐบาลออกมาพูดแค่ครึ่งเดียววาดภาพให้ไม่หมดนี่คือปัญหาที่ผมพูดว่าความจริงคนละครึ่งโกหกคนละครึ่ง plus แต่ทีนี้มาถึงปัญหานี้ได้ยังไงเพราะว่าคุณบริหารพลาดตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แรกที่คุณเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ยมาตรึงจนท่วนหน้าจนเงินหมดภายใน3 อาทิตย์จนต้องไปหาวิธีอื่นต้องลอยตัวให้หมดยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องปุ๋ยตอนแรกคุณก็ออกมาพูดว่ามีปุ๋ยถึงเดือนสิงหาแต่สรุปเหลือถึงแค่เมษา
ทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็เพราะว่าคุณประเมินสถานการณ์ผิดหมด คุณประเมินว่าสงครามจะไม่ยืดเยื้อคุณประเมินว่าช่องแคบจะไม่ถูกปิดแต่มันผิดหมด ซึ่งหลักการแล้วก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลของประเทศหรือองค์กรอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีวิกฤตคุณต้องประเมินสถานการณ์ให้มันเลวร้ายที่สุดจะได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดถ้ามันเกิดขึ้นก็พร้อมจะรับมือถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็โชคดีไปแต่ทีนี้รัฐบาลของเราประเมินสถานการณ์เหมือนอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไร้วิสัยทัศน์ไร้น้ำยาไร้อนาคตเราถึงต้องมานั่งบ่นนั่งด่ากันทุกวันนี้ด้วยข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดไม่ใช่แค่ครึ่งเดียวงั้นผมย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่านนายกอนุทินนะฮะได้ออกมาขอโทษประชาชนจากวิกฤตปั่นป่วนเรื่องของน้ำมันซึ่งเรื่องแบบนี้ถามว่าเราคงไม่ได้เห็นกันบ่อยนักนะฮะที่ผู้นำออกมาขอโทษในเรื่องนี้แต่ท่านออกมาขอโทษฟังเสียงบางช่วงบางตอนแต่ตอนนี้ผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังท่านแล้วทั้ง3ท่านคิดยังไงกับประเด็นที่ท่านนายกออกมาขอโทษในประเด็นนี้และรวมถึงเมื่อวานนี้ที่นครพนมสุ่มตรวจแบบไหนคนรู้กันทั้งประเทศนะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนฉลองครบรอบ 5 ปี น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4ชนิดกลับมาต่อครับรายการถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์โก้นะครับคุณอัธวิทย์และแน่นอนดร.ทองอยู่นะครับพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเสาร์ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ออกมาขอโทษประชาชนจากวิกฤตปั่นป่วนของน้ำมันนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ค่อยบ่อยครั้งนะฮะที่จะเห็นผู้นำระดับสูงออกมาขอโทษนะประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานที่อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดนะฮะคุณผู้ชมแต่ดร.ทองอยู่บอกว่าไม่ใช่นะคุณทินท่านไม่ได้ขอโทษครั้งแรกนะท่านขอโทษหลายดอกเหลือเกินนะเอาดอกวันเสาร์ที่ผ่านมาไปฟังผู้ชมกันตอนครับฟังครับผมต้องขออภัยต้องขอโทษพี่น้องประชาชนต่อความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากการบริหารราคาน้ำมันตอนแรกที่เกิดเหตุการณ์นั้นจากการติดตามข่าวเนี่ยเราก็ต้องคิดว่ามันการสู้รบเช่นนี้น่าจะเป็นการสู้รบที่ไม่ลากยาวแต่ว่าวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปดูแล้วมันน่าจะไม่จบเร็วรัฐบาลก็จะต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาปรับมาตรการให้เหมาะสมเน้นการประคับผู้สันทัดกรณีทางการเมืองหลายท่านคอมเมนเตเตอร์หลายท่านนะฮะก็บอกตรงกันว่าไอ้นี่คือเหมือนเอาเรื่องของเมื่อวานนี้มาพูดซ้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีการพูดแล้วจากคลังจากพาณิชย์นะฮะจากพลังงานจากต่างประเทศและเอาให้นายกสรุปเป็นการแถลงนะสิ่งที่พูดมาแล้วไม่มีอะไรที่มันเป็นในวันข้างหน้าความหมายคือว่าการแก้วิกฤตหรือว่าการจะ
ปฏิบัติตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความหวังหรือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เรารู้แล้วจะไปยังไงซึ่งนายกออกมาแถลงแบบนี้นะครับคุณทองอยู่นะไปออกรายการหลายรายการมาพี่ทองอยู่ตั้งข้อสังเกตนะฮะดร.ทองอยู่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยแฟร์แต่แฟร์กับใครแฟร์กับประชาชนหรือเปล่าหรือแฟร์กับกลุ่มทุนพลังงานเพราะรู้สึกเหมือนเขาเกรงใจมากใช่ไหมอันนี้คือคุณอัธวิทย์ด้วยความเคารพท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลใช่ไหมตอนนี้ ครับใช่ครับ จะให้คอมเมนต์ท่านนายกผมก็ไม่รู้ คืออย่างนี้ได้คือผมเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แล้วผมก็ยกมือสนับสนุนท่านอนุทิน ครับ แล้วก็แต่ว่าเราไม่ได้ร่วมบริหาร เราไม่ได้อยู่ในครม.เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในซีกของการสนับสนุนกฎหมายในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วมีอะไรเราก็พูดผ่านสภาไป แต่คราวนี้ผมเนี่ยจะบอกท่านว่าเราเป็นนักกฎหมายแล้วก็ดูกฎหมายให้ แล้วเราเคยทำงานที่กระทรวงพลังงาน เราก็พบว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นงบประมาณแค่ 2,000 ล้านน้อยมากในบรรดาทุกกระทรวงข้าราชการน้อยมาก แต่ว่ามันมีความปัญหาคือว่าราชการผู้ใหญ่อะเช่นปลัดกระทรวงเนี่ยเขานั่ง2 หมวกนะบางทีเขาก็เป็นประธานปตทอย่างปลัดคนปัจจุบันเนี่ยเคยนั่งเป็นประธานปตทและตอนนี้ไปเป็นประธาน EGAT การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็อธิบดีหลายคนก็นั่งอยู่ในบอร์ดคือผมจะบอกว่าเวลาความคิดเขาอะมันคล้ายคลึงกับความคิดของโรงกลั่นคนเป็นผู้กำกับด้วยเป็นผู้เล่นด้วยมันสวมหมวกซ้อนกันเพราะฉะนั้นเวลาข้อเสนอมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องระวังตอนพวกผมรวมไทยสร้างชาติเราอยู่เนี่ยเราย้ายออกจากตึกเอ็นโก้ไปอยู่บ้านพี่บุญธรรมนะเพื่อทำงานของเราเองแล้วก็สั่งงานไป เราจะไม่แบบถ้าเราพึ่งเขาอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวยุ่งแค่ผมเนี่ยตอนนี้ผมนำเสนอเนี่ยว่าขอให้อำนาจในการกำหนดราคาฟิกซ์ราคาโดยไม่ชดเชยกำหนดราคาเลยเป็นอำนาจของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกรมการค้าภายในยังเถียงผมมาเลยว่าเขาไม่มีอำนาจก็ผมบอกว่าผมอ่านกฎหมายเหมือนคุณนี่แหละคุณมีครับแล้วถ้าเกิดคุณบอกคุณไม่มีขัดกับมติครม.สมัยปี34คุณก็ไปเข้าครม.พรุ่งนี้เลยไปว่าให้คุณมีอำนาจซะคุณก็ทำได้ถูกไหมคราวนี้ถ้าคุณไม่ใช้ไม้นี้เนี่ยโรงกลั่นมันใช้เรื่องตลาดเสรีมาบีบเราแล้วตลาดเสรีอะไรสต็อกก็เป็นสต็อกเก่าแล้วทำไมพืชของทุกชนิดอ่ะที่คุณกำหนดราคาโดยกระทรวงพาณิชย์มันก็สต็อกเก่าก็คุณบีบราคาเขาได้ทำไมน้ำมันคุณบีบไม่ได้นั่นมีแค่นี้คุณพิทินแล้วพูดนะคณะทำงานเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจประชาชนเป็นเรื่องสำคัญผมเนี่ยอยากให้คุณสุปจีเนี่ยเป็นคนที่เป็นรองนายกที่เป็นคนนำเพราะท่านมาจากคนนอกคุณเอกนัทพร้อมพันธ์เพิ่งมาใหม่ท่านก็ไปอยู่หรือท่านนายกมาช่วยก็อีกคนแต่ตอนนี้ให้คุณพิพัฒน์มาดูเนี่ยถามซิว่าคนข้างนอกเขาเชื่อไหมนี่ผมพูดตรงๆนะเพราะอะไรเพราะว่าท่านเองมีธุรกิจของท่านที่เกี่ยวพันอยู่แล้วคราวนี้ถามว่าคนเขาเชื่อไหมคนเขาไม่เชื่อนะแล้วรัฐมนตรีคนปัจจุบันพลังงานปัจจุบันนั่นอดีตซีอีโอปตทก็เป็นชุดความคิดลงกันก็เป็นชุดความคิดตลาดเสรีผมถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านนายกมั่นใจคุณสุปจีมั่นใจว่ามีอำนาจใช้อำนาจกิ่งของกระทรวงพาณิชย์ในการกำกับแล้วรู้ไหมปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานปตทแล้วท่านปลัดคนนี้เก่งด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าก่อนนะท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์คนนี้จริงๆท่านเก่งเลยแล้วถ้าคุณคิดดูถ้าคุณสุปจีได้คุมโซนการคุมน้ำมันแทนคุณพิพัฒน์เนี่ยนะมันจะกลายเป็นคุณสุปจีคุณเอกนัทและก็มีปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นประธานปตทที่แข็งแกร่งอยู่ในสายการบังคับบัญชาหมดเลยแต่พอสายการบังคับบัญชาฝั่งเนี้ยที่อะไรนะสบกปัจจุบันเนี่ยมองไปปุ๊บนี่เป็นพี่พิพัฒน์ซึ่งท่านพิพัฒน์เองท่านมีธุรกิจของท่าน conflict of interest มันเกิดคำนี้นะแล้วก็ถึงแม้ว่าเอาละถึงท่านจะยังไงก็แล้วแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆในธุรกิจครอบครัวแล้วก็ท่านรัฐมนตรีพลังงานปัจจุบันก็อดีตซีอีโอปตทคือชุดทำงานชุดนี้มองไปแล้วโอเคก็เลยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแค่ดูหน้าคุณอัธวิทย์บอกก็เลยถึงบอกว่าให้คุณสุปจีเป็นคนนำโอเคผมถึงบอกผมมั่นใจคุณสุปจีแล้วผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะแต่ว่างานนี้มันต้องเกิดเร็วเพราะอะไรเวลาจะฟิกซ์ราคาเนี่ยเราฟิกซ์ได้เฉพาะสินค้าที่มาจากสต็อกเก่าเดี๋ยวสต็อกเก่ามันหมดลงทุกวันนะเดี๋ยวมันเราพูดปุ๊บอีก2 สัปดาห์มันหมดปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าพูดไปก็มีประโยชน์แล้วโอเคต้องไวนะครับตัดภาพสวิตช์มาที่ดร.ทองอยู่นิดนึงฮะเห็นท่านนายกออกมาขอโทษแบบนี้มันเหมือนฉายหนังซ้ำเก่าๆที่คนอื่นพูดมาหมดแล้วคือไปข้างหน้าคือผมมองว่าท่านออกมาขอโทษบ่อยนะจากความรู้สึกของประชาชนครับเหตุผลยังมองไม่ออกแต่แทนที่ออกมาขอโทษประชาชนนะผมคิดว่าท่านควรจะมาพูดอะไรในเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาระยะสั้นระยะกลางระยะยาวท่านบอกเลยว่าท่านจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรให้เป็นมรรคเป็นผลผมว่าดีกว่าท่านมาขอโทษประชาชนเหตุผลเพราะประชาชนมอง3เรื่อง1ตอนนี้เขาไม่เชื่อมั่นแล้วเขาเกิดวิกฤตศรัทธาต่อระบบการบริหารราชการของรัฐบาลแล้ว2เนี่ยเขามองว่ามันมีทฤษฎีสมประโยชน์อันนี้พูดชัดๆเลยผมไม่รู้ใครสมประโยชน์กับใครละนะแต่ว่าแน่ๆคือมันมีทฤษฎีสมประโยชน์เกิดขึ้น
ช่วงแค่2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ครับ เรื่องวิกฤตพลังงาน ครับ อันที่3เนี่ยคนที่มาเป็นประธานสบกเนี่ยมันมีประโยชน์ทับซ้อน เยอะแยะหมด คือท่านไม่คลีนอ่ะแล้วนายกออกมาพูด ผมถามว่าพูดเพื่ออะไร ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านพูดเพื่อแก้ตัวเปล่า โอ้โห ถูกป่ะอันนี้ผมพูดตรงๆพูดเพื่อแก้ตัวเปล่า อ้าวอย่างนี้สื่อสารทางการเมืองนี่เขาสอนวิชาสื่อสารทางการเมือง อันนี้นายกพูดเพื่ออะไรฮะ เพื่อแก้ตัวครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือ สั้นๆเดี๋ยวผมต้องเข้าออนไลน์สั้นๆก่อนเลย สั้นๆคือคุณต้องพูดว่าคุณจะแก้ปัญหายังไง คุณจะช่วยประชายังไง ประชาชนยังไง ไม่ใช่พูดเพื่อแก้ตัว แก้ปัญหาเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่ปลายเหตุจนต้นเหตุ เอาปลายเหตุยกตัวอย่างอย่างที่คุณอนุวิทย์พูด พรุ่งนี้ประชุมครม.ออกมติมาสิให้กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาน้ำมัน1 อย่าง 2 อีกอย่างหนึ่งภาษีลาภลอย คุณทำได้เลย 3 อีกอย่างหนึ่งลดภาษีอื่นๆ อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเขาลดภาษีอาหาร ฮะ คุณทำได้เลย ฮะ คุณย้อนมาจนถึงปฏิรูปโครงสร้างใหม่ คุณทำได้108,900แต่คุณไม่พูด คุณไม่ทำคุณแก้ตัวอย่างเดียว แล้วคุณก็เอารถของคุณไปปั๊มน้ำมัน เพื่อที่จะสุ่มอะไรสักอย่าง โดยมีทีมนักข่าวเต็มไปหมดคอยช่วยถ่ายรูป อาจารย์เก็บพลังนี้ไว้ เก็บพลังนี้ไว้ เดี๋ยวเราไปต่อออนไลน์สแกน QR Code นะครับ ไปที่ YouTube เทเลดิชันนะ Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับ ยังมีภาพที่เป็นไวรัลมากๆนะครับเพจตุ๊ดรีวิวโพสต์ภาพนี้นะครับ คุณผู้ชมสั้นๆ เอาภาพขึ้นมาได้ไหมสั้นๆ ก่อนที่เราจบทางทีวีนะครับ เขียนแคปชั่นแบบนี้บอกว่าบางคนได้ไปต่อ บางคนถูกกำหนดไม่ให้ได้ไปต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรฐานของประเทศนี้ ใช้อะไรวัดคุณค่าของคน อยู่ๆไปนะ ประเทศนี้อย่าคิดมาก เช่าเขาอยู่คิดให้สบายใจไปวันๆตุ๊ดรีวิวไวรัลยังไง ติดตามในออนไลน์ขอบคุณทีวีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ณทวีครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ยูชูการ์ฟรีชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ มีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะ คนเนี่ย Today เนี่ย30 คนดูอยู่ตอนเนี้ยสำนักข่าว Today นี่ใครอ่ะข่าวสดดูอยู่1 คนเนี่ย เหรอ แสดงว่า YouTube มีปัญหาตอนเนี้ยหลังบ้านขึ้นตรงใช่ป่ะแล้วทำไมหน้าบ้านมันขึ้นเป็น แล้วมาแล้วร้านโชว์หวย ไม่ใช่ ทินโชว์หวยมา ที่ แล้ ชอบ ว ขอบคุณมากพี่อัธวิทย์ผมขออนุญาตสุขานิดหนึ่งอ้าวออนไหมยังคุยกันต่อ หลังบ้านหาย ขอโทษนะครับ โอ้ที่ประรด พี่อ้นดูให้ผมหน่อย ได้ไปพลังงานไหม ไม่เรามี2 คนเราไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายบริหารอยู่แล้ว แต่ควรได้ไปอ่ะ แต่ผมประสาน ควรได้ไป ผมพยายามประสานและเล่าให้เขาฟัง อ่า พยายามเล่าให้เขาฟัง กล้าว่า แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า มันจริงอะ เนี่ยอย่างหลังสุดเนี่ย ผมยังงงว่าคุณสุภจีแกไม่น่าบอกว่าแกไม่มีอำนาจ คือแกไปเชื่อฝ่ายประจำที่ขึ้นมา เชื่อข้าราชการเข้าอีหลอบเดิม แล้วพี่รู้ไหมความเสียหายเนี่ยมันเยอะนะเพราะมันเก่งกำไรไปได้เรื่อย ครับ ต้องประกาศควบคุมราคา พี่เอาแค่ไม่ต้องอะไรนะ เอาราคาปัจจุบันเลยก็ได้ คือตอนนี้มันขี่ช้างจับปลาตะกแตนอะมันน้ำมันมันไปหมดแล้วที่ไล่ตรวจอะเห็นปะ ครับ เอาตำรวจเอาDSIมาตรวจไม่มีประโยชน์ ตอนนี้ปูพรมมันต้องปึ๊บเดียวแบบท่านนายกเปรมทำอะทันทีเลยก่อนปรับเนี่ยคุณต้องเช็คสต็อกให้หมด ครับ ดีนะว่าพิธีกรคอยาวทำไมถ้าคอสั้นก็ สินค้าท่วม เฮ้ยไอบิวเอาบัตรจอดรถพี่ไปแล้วเหรอมีค่าบัตรจอดรถพี่ไปยังวะใช่ป่ะมีคนเอาบัตรจอดรถพี่ไปท่า ยาดมหายไป ลูกอมก็หายไป ลูกอมอ่ะ
ยาดม อ๋อนู่นลูกอมอยู่นู่นลูกอม ยาดมวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเลย ตายแล้วบัตรจดรถพี่อยู่ไหนวะ ขาดกล่องหนึ่ง ขาดตรงไหนครับ ขาดยาดม ขาดยาดมของ เป็นลม บัตรจดรถพี่อยู่ไหนอะหาให้หน่อยดิ จำไม่ได้ ขอบคุณค่ะ พี่ให้ใครไปอ่ะเฮ้ยเช็คบิลหน่อยได้บัตรจดรถพี่อยู่กับบิลป่ะอยู่กับน้องพี่อ๋อเหรอโอเคขออภัยเอามาพี่น้อง มีคุณผู้ชมบอกว่าชอบฟังเขาคุยกันแบบนี้หมายความว่าชอบคุยกันโดยที่ไม่ต้องเข้ารายการ พร้อมครับมา ได้ครับพี่ บ้านไกลเวลาน้อย บ้านไกลเวลาน้อย พร้อมครับจ้า5 4 3 2 กลับเข้ามาถกไปทีในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันครบ 3 ท่านเลยนะครับดร.ทองอยู่คงขันนะฮะท่านประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีท่านสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับและอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองอาจารย์โก้นะฮะอาจารย์วรนัยวณิชกะนะครับซึ่งสื่อสารทางการเมืองบอกว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนะที่ออกมาขอโทษประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามันคือ การแก้ตัวไม่ใช่เป็นการสื่อสารที่จริงใจอย่างนั้นหรอมันคือการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ยังไงประวัติศาสตร์ใหม่ยังไงก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้น1 เดือนที่ผ่านมาปัญหาราคาน้ำมันปัญหาสินค้าปัญหาปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรัฐบาลไม่ผิดนายทุนไม่ผิดประชาชนนั่นแหละเลิกกักตุนได้แล้วต้องช่วยกันประหยัดประชาชนเราต้องพอเพียงขนาดนั้นเลยก็เขาพูดทุกคำไหมที่ผมบอกพูดมาเนี่ยคีย์เวิร์ดทุกคำที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือคีย์เวิร์ดในสคริปต์ของนายกและก็ทุกคนในรัฐบาลชุดนี้โดยที่ผลักภาระให้กับประชาชนทั้งหมดทั้งภาระและความรับผิดชอบเอาแล้วประชาชนรู้สึกงั้นหรือเปล่ารู้สึกงั้นเนี่ยก็ประชาชนถึงได้ด่ากันกระจายไงว่าภาระและความรับผิดชอบมันอยู่ที่รัฐบาลประชาชนมีหน้าที่จ่ายภาษีรับการให้บริการจากภาครัฐอะไรไม่เหมาะสมอะไรไม่ควรเราวิพากษ์เราวิจารณ์เราด่ารัฐมีหน้าที่ให้บริการพัฒนาประเทศให้ได้ทำทุกอย่างให้ดีเท่านั้นเองคุณไม่ต้องมาพูดอย่างอื่นคุณไม่ต้องมาแก้ตัวถ้าคุณทำแค่นี้ไม่ได้คำถามคือแล้วคุณมาทำอะไรอยู่ณตรงนี้ตรงและแรงซึ่งท่านนายกก็แนะนำประชาชนให้ลดการใช้น้ำมันเพียงครอบครัว1 ลิตรไม่ว่าจะเป็นน้ำมันประเภทไหนนะครับประเทศไทยก็จะมีการลดการใช้น้ำมันได้ถึงวันละ10 ลิตรทันทีนะฮะฟังเสียงนายกช่วงนี้ครับรัฐบาลขอให้พวกเราทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนประเทศไทยเรามีเฉลี่ยอยู่ประมาณเอาซะว่าประมาณ10 ล้านครอบครัวจริงๆมีมากกว่านี้แต่ถ้า10 ล้านครอบครัวเนี่ยหาก1 ครอบครัวเนี่ยลดการใช้น้ำมันเพียงครอบครัวละ1 ลิตรไม่ว่าจะเป็นน้ำมันประเภทไหนนะครับประเทศไทยก็จะลดการใช้น้ำมันได้ถึงวันละ10 ล้านลิตรทันทีเราก็สามารถที่จะลดภาระชดเชยจากภาครัฐที่ผมได้เรียนสักครู่ถ้าพวกเราลดได้ประมาณ10 ล้านลิตรต่อวันรัฐบาลประหยัดก็ประมาณในการชดเชยกองทุนน้ำมันไปแล้ว200 ล้านบาทต่อวันให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกนะครับผมพยายามจะนำสิ่งที่ท่านพูดแล้วก็ลองใส่จินตนาการว่าเป็นตัวเราเป็นตัวผมว่าผมจะลดการใช้น้ำมัน1 ลิตรอย่างไรผมกำลังนึกในตัวของตัวเองนะทั้ง3ท่านอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างจากผมกำลังคิดอยู่แล้วตัวเราสามารถที่จะลดการใช้น้ำมัน1 ลิตรไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตามกับข้าวไม่ต้องพูดถึงฮะเพราะไม่ได้ทำกับข้าวเอาเป็นว่าลดการใช้รถยนต์ถ้าลด1 ลิตรตอนนี้วิ่งประมาณเอาตีไปโง่ๆสัก10 กิโลลิตรนั่นหมายความว่าถ้าผมลดการใช้น้ำมัน1 ลิตรเท่ากับว่าระยะทางที่ผมเดินทาง10 กิโลสุดท้ายเราต้องห้ามใช้ ไม่งั้นผมจะลดยังไงผมพยายามจะนึกภาพตามที่ท่านแนะนำนะฮะซึ่งถามว่าท่านแนะนำดีไหมแนะนำดีแต่ว่าเราจะลดยังไงทีมงานหรือคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือคุณอัธวิทย์ไม่รู้ดร.ทองอยู่ช่วยผมหน่อยได้ไหมว่าลดการใช้น้ำมัน1 ลิตรต่อวันต่อคนต่อครอบครัวลดความคิดท่านเหมือนกับรัฐมนตรีพลังงานนะฮะคือประหยัด
ท่านบอกให้ประหยัดเท่าไหร่ประหยัดสัก 10% 10%ใช้ไปแค่ 90%อีก 10%เดิน ยิ่งภาคการขนส่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่ารถเนี่ยเราใช้มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนาน คือถ้าเลิกลดลงนะ หมายถึงว่าคุณต้องลดจำนวนลดลง ลดภาคการขนส่งลง ลดการเดินทางลง ลดการขนส่งสินค้าลง มันไม่ได้ แต่ถ้าครัวเรือนเนี่ยผมไม่เข้าใจที่ท่านพูดนะอาจจะมอเตอร์ไซค์แว้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เนี่ยผมก็พยายามที่จะ อาจจะเป็น เอาสิ่งที่ท่านแนะ คาน ำ ฟูว่าผมไม่รู้นะ อาจจะในแนวทางนั้นหรือเปล่าแต่ว่าภาคขนส่งโลจิสติกส์มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนหลักในการขนส่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะประหยัดนี่ประหยัดยังไงฮะท่านก็บอกเนี่ยทุกวันนี้จะให้ผมใช้ B20 ผมถาม B20 มันย้อนกลับไปปี 51อ่ะมันรถตอนนี้มันไปยูโรไฟแล้วอ่ะมันใช้เติม AdBlue แล้วมันตัดเรื่องมลภาวะ PM 2.5 ออกฟันดำไม่มีแล้วอ่ะท่านจะให้กลับไปใช้ฟันดำแบบเดิมซึ่งเราบอกว่ามันเป็นไม่ได้ มันมีปัญหาเรื่องค่าซ่อมบำรุงมันมีปัญหาเรื่องสภาพเครื่องยนต์สันดาปภายในมันมีปัญหาเรื่องไอ้ขวาสูบลูกสูบมันยากอ่ะผมคิดว่าถ้าท่านจะบอกว่าใช้ B20 นะเหมือนที่ท่านแนะนำเนี่ยผมว่านู่นไปใช้รถอยู่ในเหมืองอ่ะอยู่ในเหมืองในบ่อดินอ่ะนะอยู่ในเรือประมงกลางทะเลนั่นถูกไหมอันนั้นมันอาจจะพอได้แต่ว่ารถบรรทุกมันยากเนี่ยเราพยายามจะหาโซลูชันไม่ได้กวนนะเพียงแต่ว่าท่านสื่อสารมาอย่างนี้เราในฐานะประชาชนในฐานะสื่อก็จะเอาสิ่งที่ท่านสื่อสารมาแล้วลองดูว่าเฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะไอ้ครอบครัวละ1 ลิตรเราลดยังไงเพราะถ้าสมมติมันลดได้จริงนะอาจารย์โก้ใช่ไหมจริงที่ท่านพูดนะลดครอบครัวละ1 ลิตรมี10 ล้านครอบครัวคือ10 ล้านลิตรนะถูกไหม10 ล้านลิตรมันเป็นจำนวนเงินมหาศาลใช่ไหมหลายร้อยล้านบาทท่านทำให้เป็นตัวอย่างแล้วเอารถไฟฟ้ามาใช้นะท่านทำเป็นตัวอย่างแล้วก็โทษนะด้วยความเคารพท่านมีตังค์ซื้อรถไฟฟ้าไงครับแล้วประชาชนคนทั่วไปที่ชมรายการอยู่เราจะซื้อรถโอ้โหนึกออกมาซื้อรถไฟฟ้าเหรอคันละเป็นล้านเนี่ยล้านกว่าบาทนะรุ่นท็อปมาตัวเนี้ยผมเรียนอย่างนี้นะน้ำมันเนี่ยนะเป็นสิ่งจำเป็นเป็นนิดนะน้ำมันเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขนส่งอุตสาหกรรมเกษตรกรรมประมงเกษตรกรรมชาวบ้านมันใช้น้ำมันทั้งนั้นนะตื่นเช้ามาคุณถามนั่นไงแล้วมันจะประหยัดยังไงให้คนละ1 บาทคือมันต้องจอดว่าเดี๋ยวผมจะถามท่านสสท่านอัธวิทย์ในฐานะที่ท่านก็เชี่ยวชาญเรื่องพลังงานเคยอยู่กระทรวงพลังงานท่านแนะนำหน่อยฮะว่าไอ้ครอบครัว1 ลิตรลดยังไงอย่างนี้ผมกังวลอย่างนี้ก่อนตอนนี้สภาวะการขาดแคลนน้ำมันจริงยังไม่มาผมยืนยันยังไม่มาสภาวะการขาดแคลนน้ำมันเนี่ยฮอร์มุสมันปิดนะมันปิดคือเรือมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนหลอดกาแฟที่ดูดแล้วมีลมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่มันขาดตอนเนี่ยมันจะเข้าสู่ประเทศไทยอีกเดือนหนึ่งเพราะเรือมันใช้เวลาเดินขาดจริงนี่มันยังไม่มาแต่ตอนนี้มันไม่ได้ขาดเอกสารทุกอย่างมันมีหมดแต่ว่าท่านไม่สามารถทำให้ปั๊มน้ำมันมันมีเติมครบได้ก็แปลว่ามันมีกักตุนแล้วใครกักตุนก็ต้องโรงกลั่นขนาดใหญ่ และก็เครือข่ายก็คลังน้ำมันมันกักตุนต้องแก้ปัญหาตรงนี้สิ่งที่อยากจะเห็นคือให้สื่อสารตรงนี้ว่าจะแก้ยังไงนะครับและผมก็พยายามจะขอท่านว่าคือเราเนี่ยอยู่พรรคร่วมจริงแต่เราไม่ได้อยู่บริหารเราอยู่ฝั่งซีกสภานิติบัญญัติเท่านั้นก็เจอได้เฉพาะวันพุธกับวันพฤหัสสิ่งที่เรานำเสนอผ่านไปคือบอกไปแล้วว่าช่วยหน่อยว่ากระทรวงพาณิชย์เอาอำนาจกระทรวงพาณิชย์มาทุบมันทีอันนี้ย้ำครั้งที่3เราย้ำไปกำหนดราคาทีแต่วันนี้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ยังปฏิเสธอีกผมก็บอกว่าไม่อย่าปฏิเสธสิอำนาจอยู่ในมือผมย้ำนะครับกฎหมายกระทรวงพาณิชย์รุนแรงมากนะ1กำหนดราคาได้บอกกำไรได้ด้วยว่ากำไรขั้นสูงสุดคุณจะเป็นเท่าไหร่มันจะลดการกักตุนได้อย่างมหาศาลครับอย่างนี้ผมอยากเห็นท่านนายกชี้นำแบบนี้อยากเห็นท่านนายกพูดในที่แถลงครับแล้วก็การประหยัดพลังงานเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องประหยัดใช่แต่เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันขาดแคลนแน่แต่ครั้นี้ถ้าจะประหยัดมันต้องออกมาตรการ work from home เลยคือมันต้องทำเหมือนช่วงโควิดเลยเพราะฉะนั้นผมว่าdialogนี้อาจจะพูดในวันที่มันมาจริงแต่ตอนนี้ผมว่าต้องเล่นก่อนว่าทำไมไอ้น้ำมันหายไปไหนจากระบบเนี่ยก็พูดกันตรงๆแบบนี้ผมก็เป็นคนอ้อมค้อมไม่เป็นแหละพี่ทินพอกับพี่ทินนั่นแหละพูดอย่างนี้แหละก็ผมสงสัยไงว่าช่วยกันครอบครัวละ1 ลิตรผมก็พยายามหาทางเหมือนกันนะอยากจะช่วยประหยัดแล้วประหยัดยังไงวะปั่นจักรยานมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมอาจจะคิดอยู่นะตอนนี้ผมก็คุยกับน้องๆแต่ปั่นจักรยานจากบ้านผมมานี่มัน20 กว่าโลอ่ะนั่นหมายว่าต้องเผื่อเวลาขนาดไหนผมว่าปั่นจักรยานเอารถ10 ล้อจะเอาไปกินก่อนจะได้ประหยัดใช่ไหมฮะขออนุญาตวิเคราะห์ให้ฟังมันคือวิธีเปลี่ยนแปลงความสนใจออกจากเรื่องราคาน้ำมันเรื่องกักตุนให้มาสนใจพูดคุยกับเรื่องอย่างเงี้ย
ลดกันคนละลิตรคนละลิตรคนละลิตรซึ่งมันไม่ make sense อยู่แล้ว และเขาก็ work ใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งคุยกันเรื่องเนี้ยลดกันคนละลิตรใช้เวลาไป 5 นาทีแล้ว ซึ่งมันไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริง มันทำไม่ได้ ยกตัวอย่างดูรายการเมื่อเช้านะครับมีคุณพิพัฒน์มีคุณกรณ์มีอาจารย์ต้นมีคุณพีรพันธ์นะฮะทุกคนใส่เสื้อนอกหมด มีคุณพิพัฒน์อยู่คนเดียวไม่ใส่ เพราะว่าอะไรนั่นก็คือภาพที่รัฐบาลพยายามจะวาดว่านี่ไงเราช่วยประชาชนแล้ว นี่ไงเราเป็นตัวอย่างแล้วทั้งที่ดูก็เห็นคนอื่นเขาใส่เสื้อนอกก็แสดงว่าเสื้อนอกมันโอเค มีคุณอยู่คนเดียว มันก็เปรียบเสมือนเนี่ยเรื่องให้ประชาชนประหยัดกันคนละลิตรมันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแต่เอาเรื่องขึ้นมาให้ประชาชนโฟกัสกับเรื่องไม่เป็นเรื่องไอ้เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องเนี่ยที่เราทั้ง3คนพูดกันมาชั่วโมงกว่าเนี่ยมันจะได้เบี่ยงเบนความสนใจออกไปมันคือกลลวงง่ายๆของนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นไทยหรือโลกใบนี้คือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนี่สำคัญนะผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยคนไทยอะถ้าน้ำมันมันจำเป็นต้องแพงแล้วมันต้องขึ้นเขารับได้เพราะมันขาดแคลนแล้วมันต้องแพงแต่ถ้าเกิดเขาต้องมาแพงเพราะมันมีคนรวยจากการกักตุนนี่รับไม่ได้แล้วไอ้โรงกลั่นแต่ละโรง6 โรงเนี่ยถ้าจะต้องให้มันกำไรอยู่บนความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยเขารับไม่ได้อันนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องถึงบอกว่าน้ำมันยังไม่ขาดทำไมถึงบริหารให้สต็อกมันขาดได้ก็ย้ำอีกครั้งกำหนดราคาครับใช้อำนาจที่มีในมือและเป็นประโยชน์และเอาประชาชนเป็นตัวตั้งคือถ้าโจทย์บอกว่าการค้าเสรีมันจะไม่ใช่นะถ้าคุณบอกคุณเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะอันนี้มันจะแก้ไขปัญหาได้หมดทุกอย่างผมก็งงว่าตั้งแต่บอกว่าประชาชนกักตุนบ้างภาคเกษตรกรกักตุนบ้างมันเป็นไปไม่ได้แล้วคำพูดนี้ได้ยินจากใครได้ยินจากระบบราชการของกระทรวงพลังงานไล่ขึ้นมาถึงเบอร์ 1เลยผมว่าไม่ใช่นะครับผมย้ำอีกครั้งการกักตุนน้ำมันสำคัญที่สุดโรงกลั่นและคลังน้ำมันขนาดใหญ่ไม่มีทางที่ประชาชนจะกักตุนน้ำมันได้อย่าให้ประชาชนเป็นฝ่ายที่ต้องเดือดร้อนขนาดนั้นเขาพร้อมที่น้ำมันจะแพงในอนาคตถ้ามันถึงเวลาต้องแพงแต่มันต้องถึงเวลานั้นไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่นะครับผมยืนยันนะผมดูตัวเลขนำเข้าน้ำมันที่ท่าเรือแหลมฉบังในมีนา68กับมีนา69มีนา69นำเข้ามากกว่าอีกเยอะกว่าอีกแล้วมันจะขาดได้ไงถึงบอกวันนี้มันไม่ขาดแต่กำลังไปพูดสิ่งวันที่มันขาดวันข้างหน้าผมว่าคนละที่คนละทางกันนะเอาวันนี้ก่อนอยากรู้ไหมว่าใครคือไอ้โม่ง ใครครับ รอดูผลประกอบการของบางบริษัทสิ้นปีนี้แล้วก็จะเห็นเลยว่าใครคือไอ้โม่งแล้วถึงเวลานั้นเราทำอะไรได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวเขาเราทำอะไรไม่ได้รัฐบาลทำได้ถ้าจะทำผมมองอีกมุมมองนะผมว่าเครื่องมือทั้งหมดที่คุณอัตวิทย์พูดหรือเราพูดหลายๆเวทีเนี่ยรัฐบาลขาดความกล้าอันเรื่องจริงนะไม่มีความกล้ามันคือกลัวไปหมดอะกลัวอะไรฮะโอ้โหผมพูดถึงหลายกลุ่มนะกลัวคนแรกเลยผมว่ากลัวกลุ่มทุนธุรกิจพลังงานกลัวมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่เฉียบขาดแบบยกตัวอย่างนะประธานาธิบดีของประเทศจีนนะท่านจัดการผู้มีอิทธิพลทางน้ำมันนะเอาไปติดคุกตลอดชีวิตเลยทุกวันนี้มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลสั่งโน้นสั่งนี้ได้แต่ประเทศไทยไม่กล้าผมว่าขาดคือรัฐบาลต้องมีความกล้าตอนนี้ต้องแก้ไขปัญหาโดยเครื่องมือของท่านมีอยู่ทั้งหมดกฎหมายทุกฉบับถูกไหมฮะเจ้าที่ของรัฐท่านมีพลากรอยู่ตั้ง 3-4 ล้านคนหน่วยท่านจัดการได้หมดทุกวันนี้แค่ไปทำนะผมว่าเนี่ยแค่ไปทำไปหาไอ้โม่งนะหรือไปหาน้ำมันหายเนี่ยขี่ช้างจับตั๊กแตนถูกไหมเพราะน้ำมันมันไปหมดแล้วน้ำมันมันเติมมาเป็นถังออกมาเป็นควันอ่ะมันหมดแล้วฮะน้ำมันใช้ออกไปแล้วเพราะนั้นท่านไปตรวจย้อนหลังแล้วเอามาชนกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมันต้องทำก่อนที่ผมเรียนว่าทำก่อนที่จะประกาศขึ้นราคาน้ำมันแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำนี่ตอนนี้มันทำไล่หลังเพื่อจะมาหาไอ้โม่งกันน้ำมันแล้วตอนนี้ยังทันไหมตอนนี้แก้ไขสถานการณ์ยังทันไหมในมุมของดร.ทองผมว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนนะแต่ว่าอาจจะพอรู้เรานะอาจจะได้กับพี่มันสักตัว2ตัวไอ้แกนนี่ไม่เจอหรอกฮะไอ้ตัวเงาทะมึนไม่เจอหรอกไอ้ซื้อน้ำมันล่วงหน้ากักตุนราคาและเก่งราคาเนี่ยเขาไปแล้วเขาได้เงินไปหมดแล้วเพราะกองทุนน้ำมันเนี่ยมันไปหายไปหมดแล้วบางคนบอกว่าตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบไปถึง 2-3 หมื่นล้านแล้วตอนนี้เริ่มลดการเอากองทุนน้ำมันเข้าไปซับซิดีน้ำมันแต่ละชนิดลงแต่ว่าผมว่ารัฐบาลยังเกาไม่ถูกที่คันนะมันแก้ปัญหาตรงนี้ยังไม่ได้แต่ท่านนายกเขาไปตรวจปั๊มนะโอ้ยตรวจปั๊มนะอย่างนี้นะฮะสถานการณ์น้ำมันคุณผู้ชมครับเริ่มคลี่คลายในหลายพื้นที่ความหมายคือการขาดแคลนมันคลี่คลายนะแม้แต่ท่านนายกเองนะท่านก็
ท่านเช่ารถลงพื้นที่ที่จังหวัดนครพนมนะฮะคุณผู้ชมครับไปตรวจปั๊มนะนี่ฮะนี่คือท่านฮะแล้วก็มีสวมบทบาทเป็นเด็กปั๊มด้วยนะฮะในการเติมน้ำมันรถด้วยตัวเองนะครับซึ่งท่านนายกยืนยันว่าน้ำมันอ่ะมันมีเพียงพอนะฮะคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยไอ้ภาพนี้แหละฮะคุณผู้ชมมันก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์อย่างแซบหลายเลยนะฮะในออนไลน์คุณผู้ชมครับสุ่มแบบใดมีทั้งนักข่าวครับมีข้าราชการระดับสูงกระทรวงมหาดไทยไปรอต้อนรับกันที่ปั๊มกันเต็มปั๊มเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งปัญหาน้ำมันขาดแคลนเริ่มคลี่คลายแล้วหลังจากปรับขึ้นน้ำมัน6 บาทแต่ก็ยังมีข้อสงสัยว่าน้ำมันที่หายไปอย่างที่เราพยายามคุยนะครับมันไปไหนซึ่งรัฐบาลเนี่ยชี้แจงว่าเกิดจากความตื่นตระหนกของประชาชนที่แห่ไปเติมแล้วเราก็พูดคุยในประเด็นนี้แล้วครับว่ามันจริงหรือวันละ10 กว่าล้านลิตรเนี่ยมันมาจากประชาชนหรือมาจากมันอะไรนะกลุ่มคนที่พลังของกลุ่มทุนกลุ่มประชาชนที่ลักลอบน้ำมันไปขายตามชายแดนเป็นไปนะเป็นไปได้ไหมฮะเป็นไปได้ไหมประเด็นเนี้ยคุณอัธวิทย์เป็นไปได้ไหมที่ลักลอบไปขายน้ำมัน10 กว่าล้านลิตรเนี่ยตามชายแดนเนี่ยเพราะว่าน้ำมันของประเทศเพื่อนบ้านมันแพงกว่าไงเอาของถูกของเราเนี่ยเอาไปขายก็พูดแหมมันก็ไอ้พวกกองทัพมดต่างๆอะมันจะไปได้สักเท่าไหร่นะไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ไปได้มหาศาลขนาดนั้นแล้วก็เอาที่ผมเช็คของผมนะก็คือว่าตัวเลขกรมศุลกากรเนี่ยมันระบุเอาไว้ชัดมากว่าเรือน้ำมันขนาดใหญ่เนี่ยปีนี้ไม่มีพอเขาสั่งห้ามส่งออกไม่มีการส่งออกเรือน้ำมันขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้ชัดเจนมากแล้วมันแปลกไหมประเทศเรากลั่นน้ำมันได้วันละ1 ล้านบาร์เรล1 ล้านบาร์เรลเนี่ยเวลาทอนกลับมาก็ประมาณสัก150 ล้าน159 ล้านลิตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ส่งออกด้วยส่งออกเฉพาะแต่พม่ากับลาว2 ประเทศซึ่งใช้น้อยแล้วมันขาดได้ยังไงพี่ทินแล้วมันขาดได้ยังไงมันก็กลับมาสู่ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นคือตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันกักเอาไว้เป็นล็อตเป็นขั้นบันไดนี่พอกะว่าเดี๋ยวอีก3 วันเปลี่ยนราคาขึ้นอีก3 วันขยับราคาขึ้นอีกเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวขยับราคาขึ้นเราจะออกมาในคลังอยู่ในคลังเราจะออกมาไหมเราไม่ออกหรอกก็รอมันขึ้นดิเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าถ้ากระทรวงพาณิชย์กล้าใช้อำนาจในการตึงราคาทุบล็อกเลยตุ้มเลยที่สมมุตินะล็อกดีเซล38 บาทไอ้ตัวที่เตรียมไปซื้อไว้ที่40กะจะไปขาย43ตายนะแล้วก็เอาเหมือนกับกำกับสินค้าอุปโภคบริโภคก็ล็อตนี้ราคาต้นทุนเท่านี้ก็ขายเท่านี้พอเขาไม่กล้าหรือเปล่าที่ดร.ทองอยู่พูดไม่กล้าหรือเปล่าก็นี่ผมถึงบอกอยู่เนี่ยว่าเอาอันนี้ไหมจบเลยมันจบไงแต่คือเราไม่กล้ามันถูกป่ะมันมีคุณอุปการมีอุปการะต่อกันอยู่เยอะแยะแล้วทำให้ผมว่ากลุ่มทุนธุรกิจพลังงานมันมีศักยภาพแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเอางี้แล้วอันนี้เนี่ยเติมอีกเรื่องได้ไหมผมเนี่ยเห็นชอบกับคุณเอกนิติเรื่องหนึ่งแต่อาจจะสวนกระแสนิดๆคือที่ลดภาษีสัมปทานมิตรลดมานิดเดียวลดบาทเดียวทำไมจริงๆเนี่ยผมว่าคุณเอกนิติแกเข้าใจสภาพคือถ้าเราบังคับลงกันไม่ได้เนี่ยพี่ทินรู้ไหมว่าเวลาไปลดภาษีสัมปทานมิตรสมมติ6 บาทแล้วเราปุ้มเหลือ0เลยเนี่ยเราดูเหมือนโหรัฐเข้าไปช่วยเยอะเหมือนคุณกรพยายามจะสื่อสารวันนี้ว่าให้ลดไปเลยเนี่ยนะผมจะบอกให้ว่าโรงกลั่นถ้าไม่คุยกับมันไม่เอาค้อนไปทุบมันเดี๋ยวมันขึ้นค่าการกลั่นโอเคมันจะขึ้นค่าการกลั่นหน่อยนึงแล้วมันก็จะขึ้นค่าการตลาดปั๊มน้ำมันขึ้นไปอีกหน่อยนะซึ่งมีเหตุผลเหมือนกันนะก็ดูดเงินไปอีกถ้ามันก็จะกลายเป็นว่ารัฐลดลงมามันเอาไปใส่ในที่อื่นของมันอุดรูนี่ไปอีกรูนึงคือจริงๆวิธีการเนี่ยผมบอกแล้วต้องทุบราคาให้จบก่อนถ้าเกิดคุณผูกราคาได้ราคาใดราคาหนึ่งนะอย่างนี้เอาแล้วคุณค่อยลดภาษีสัมปทานมิตรลงมาอัดลดอย่างนี้มีผลแต่ถ้าคุณบอกคุณยังเกรงใจลงกลั่นอยู่นะเดี๋ยวคอยดูสิถ้าลดสัมปทานมิตรหวบมันจะไปเพิ่มค่าการกลั่นและมันจะไปเพิ่มค่าการตลาดเอาราคามาดูเลยก็ได้เวลาเห็นชาร์ตน้ำมันในค่าการตลาดเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เพราะอะไรรู้ไหมผมถามนี่ใครเป็นคนกำหนดราคาณโรงกลั่นใครเป็นคนกำหนดราคาการตลาดแน่ใจเหรอว่ากระทรวงพลังงานหรือพวกมันไอ้พวกโรงกลั่นเป็นคนกำหนดนี่คือคำถามโตๆผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงมีคำตอบอยู่ในใจนะครับแต่ที่สำคัญฮะเรื่องของการสื่อสารต้องยอมรับนะว่าที่ออกมาเนี่ยมันสื่อสารกันสเปะสปะมากนะครับจนนำมาสู่ข่าวต่อไปครับมีรายงานข่าวว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะเตรียมที่จะแต่งตั้งคุณณัฐฐามหัฒนาซึ่งคนนี้เป็นอดีตนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคือคุณโบนี่แหละนะครับทำหน้าที่โฆษกศูนย์บริหารและติดตามสถานการณ์การสู้รบในภูมิภาคตะวันออกกลางคือสบกให้คุณณัฐฐาคุณโบเนี่ยมาเป็นโฆษกซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันเดียวกันระหว่างที่มีการแถลงข่าวนี่ฮะคุณนัทนี่คุณโบนี่คุณโบเดินผ่านไปแล้วครับนี่
เนี่ยฮะในระหว่างที่เขากำลังแถลงข่าวสบกประจำวันที่ตึกพักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลก็เดินผ่านแบบนี้ครับโดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะมาดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกสบกหรือมีหนังสือแต่งตั้งแล้วหรือยังหรือไม่คุณโบนัฐฐาบอกว่ายังไม่เห็นหนังสือแต่งตั้งและมีรายงานว่าสบกที่ดำเนินการจัดรูปแบบแถลงข่าวโดยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับเตรียมปรับรูปแบบการแถลงข่าวประจำวันใหม่โดยมีโฆษกสบกเป็นหลักพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยเสริมข้อมูลโดยจะเริ่มในวันพรุ่งนี้เลยนะครับวันที่31มีนาคมทั้ง3ท่านคิดว่ายังไงรัฐบาลถูกวิจารณ์ในเรื่องของการสอบตกเรื่องของการสื่อสารและยังมีข้อคอรหาเรื่องของความโปร่งใสก็คือ conflict of interest ผลประโยชน์ทับซ้อนการที่มีการปรับรูปแบบการสื่อสารใหม่และมีคุณโบนัฐฐามาทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเขานะเพราะเขาบอกยังไม่เห็นหนังสือแต่งตั้งแต่เข้าใจว่าน่าจะไม่พลาดนะน่าจะไม่พลาดแต่รออย่างเป็นทางการแต่เกิดเป็นคุณโบนัฐฐาจริงๆอ่ะมันแก้ไขสถานการณ์ในการสื่อสารได้ใช่หรือไม่ให้เป็น single command คนเดียวเลยหรือยังไงครับผมรู้จักคุณโบ Okay. คุณโบเป็นคนเก่ง คนฉลาด คนมีความสามารถ แต่เราต้องเข้าใจว่าหน้าที่ของโฆษกคืออะไร หน้าที่ของโฆษกไม่ว่าโฆษกองค์กรไหนก็คือคุณท่องตามสคริปต์ที่เจ้านายส่งมาให้นั่นคือโฆษกเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเพียงแค่คุณไม่ได้เอาคุณโบมาเพื่อใช้ความสามารถของเขาซึ่งเขามีเยอะแต่เพียงแต่ว่าเอามาเพราะว่าคุณพิพัฒน์ไม่ไหวแล้วโอ้โหไม่มีอะไรตรงไปกว่านี้แล้วนะก็คือหมายถึงเอาคนอื่นมารับแรงกระแทกแทนอย่างนี้เหรอก็แรงกระแทกแทนก็คุณพิพัฒน์ไหวไหมล่ะคนเขาด่ากันทั่วประเทศอ่ะก็ให้คุณโบจัดการไปอาจจะมีการสื่อสารที่ซอฟต์คุณโบพูดได้รู้เรื่องดีกว่าอยู่แล้วเขาเข้าใจทักษะศิลปะในการพูดอยู่แล้วแต่เนื้อหานัยยะมันก็จะเหมือนเดิมทำไมเนื้อหานัยยะมันเหมือนเดิมฟังทุกท่านที่พูดออกมาเนี่ยแทบทุกคนมีวิธีแก้ปัญหา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้รัฐหมดแต่ทุกคนทุกวิธีกลับสู่ประเด็นเดียวนั่นก็คือรัฐบาลทำไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเพราะฉะนั้นประเด็นมันมีอยู่แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวทำไมรัฐบาลทำไม่ได้ก็ประเด็นเดียวเหมือนกันเราแต่ละคนให้พรรคการเมืองให้นักการเมืองได้คนละสิทธิ์คนละเสียงแต่พวกนายทุนเขาให้ได้เท่าไหร่บริจาคให้แต่ละพรรคแต่ละนักการเมืองกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นล้านบาทเพราะฉะนั้นเขาจะอุ้มใครเพราะฉะนั้นเราเข้าใจไหมว่าทำไมสิ่งที่เราแนะนำให้เขาทำซึ่งให้ไปทำกับพวกนายทุนเขาจึงทำไม่ได้และจะไม่ทำข้อเท็จจริงมันมีอยู่แค่นี้ทำไมคุณมองหน้าผมแบบว่า แบบว่าผมจะไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้ direct injection มากนะท่านน้องฮิวคิดยังไงผมมองแบบอาจารย์โก้ว่าผมคิดว่าจริงๆจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอันนี้อาจจะเป็นสาระของภาครัฐบาลนะแต่ผมว่าใครก็ได้นะขอให้พูดความจริงนะให้ซื่อสัตย์ให้มีจริยธรรมคุณธรรมนะผมว่าใครก็ได้ที่เอาความจริงมาพูดทุกวันนี้มันแต่ละคนพูดอะมันจริงครึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งมันเกิดวิกฤตศรัทธาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเพราะนั้นใครก็ได้ที่พูดความจริงผมถามว่าคุณโบนัฐฐามากล้าพูดความจริงไหมถ้าพูดตามสคริปต์มันไม่ใช่นะถ้าคุณพูดความจริงข้อมูลตัวเลขต้องชัดเจนโดยเฉพาะไอ้พระเอกของกระทรวงพลังงานกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยโบเบ๋เลยนะผมเรียนได้เลยว่าข้อมูลของท่านเนี่ยไม่ชัดเจนมีคนเข้าไปจะช่วยนะเพื่อทำทุกอย่างให้มันเป็นเรียลไทม์นะเข้าไปดูแล้วข้อมูลในกระทรวงโทษกรมธุรกิจพลังงานแทบจะไม่มีอะไรเลยเพราะนั้นผมคิดว่าข้อมูลเนี่ยตามหลังคือเอาข้อมูลของภาคเอกชนมารวมแล้วพูดไม่มีข้อมูลของภาครัฐเองเลยผมคิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอท่านดูได้นะถ้าไปดูข้อมูลได้ถ้าไม่นั้นมันออกตัวเลขตูมตามออกมาหมดแล้วเพราะประชาชนกังขาเยอะแยะคือใครก็ได้ขอให้พูดความจริงข้อเท็จจริงขอความจริงเนี่ยประชาชนเชื่อมั่นหมดจะเป็นใครก็ได้เรื่องจริงนะแต่ว่าถ้าประธานสบกนี่มันอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าท่านใส่เสื้อหลายตัวหลายหมวกหลายใบแล้วมันของท่านมีธุรกิจด้วยคือไอ้หมองูอาจจะตายเพราะงูอ่ะผมไม่รู้แต่ถ้าสมมุติเกิดไม่ใช่ท่านมาพูดแล้วแต่เป็นคุณโบนัฐฐาหรือใครก็แล้วแต่มาพูดแทนเนี่ยมันจะซอฟต์ลงไหมผมว่าใครก็ได้นะในความเห็นผมนะในความเห็นผมจริงๆคนที่ให้สื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้องที่ดีที่สุดคือพูดความจริงตรงไปตรงมากับประชาชนผมว่าเหมือนที่ท่านนัทวิทย์พูดคุณนัทวิทย์พูดอ่ะคือถ้ารู้ว่าน้ำมันมันจะแพงแล้วจำเป็นจะต้องขึ้น1 2 3 4อย่างนี้แล้วบอกความจริงกับประชาชนนะแล้วรัฐบาลทำเต็มที่
ไอ้เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนที่พูดอ่ะผมว่าประชาชนรับได้ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงมันมีแต่เฉลี่ยทุกข์อ่ะรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมว่าที่เป็นชิ้นเป็นนันเป็นรูปธรรมอ่ะสัปดาห์มิตรก็ยังไม่ลดค่าการตลาดก็ไม่เอาค่าการกันก็ยังไม่ทำภาษีมูลค่าเพิ่มยังไม่ทำไปหวดไก่โรงกันนั้นยังไม่หวดเลย จะไปดูคุมว่าน้ำมันหายไปไหนไอ้โม่งอยู่ไหนผมว่าสารพันสารเวรัฐบาลยังไม่ทำอะไรเลย นอกจากสร้างภาพอยู่อ่ะ คุณอัธวิทย์ครับพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้บริหารโอเคเข้าใจ มีคนพูดบอกว่าถ้าอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะถ้าหลังสงกรานต์แล้วสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยอายุของรัฐบาลอย่าว่าแต่แบบว่า2 ปี 3 ปีเลยเอาให้มันรอดปีนี้มันอาจจะยังไม่รอดเลยด้วยซ้ำ ก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นอยู่แล้ว แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะทุกคนเดือดร้อนกันทั่วหน้า แล้วผมคิดว่าปัญหารัฐบาลในขณะนี้ไม่ใช่ปัญหาการสื่อสาร อ้าวเหรอ แต่ปัญหาคือว่ากล้าตัดสินใจทุบลงกันหรือเปล่า แล้วคุณอัธวิทย์ยังลากกลับมาประเด็นนี้ ใช่ ไม่ใช่เรื่องการสื่อสารแต่เรื่องของความกล้าว่าคุณกล้าจะทุบหรือเปล่า ผมจะบอกให้นะ คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าถึงง่ายที่สุด เป็นคนพูดจาอะไรง่ายที่สุดคุยกับ คือเขาเป็นคนเป็นนายกรัฐมนตรีที่น่ารักคนหนึ่งเลยดีกว่าปัญหาเรื่องการสื่อสารไม่มีหรอกครับมีปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องการตัดสินใจว่ากล้าทุบลงกันหรือเปล่า แล้วตอนนี้ข้าราชการเนี่ยที่อยู่ภายใต้กระทรวงพลังงานเนี่ยชงเรื่องมาให้กล้าทุบลงกันไหมถ้าคุณทุบลงกันคุณกำหนดราคาแล้วฟิกซ์ จบ อย่างเงี้ยจบ แล้วผมบอกให้เลยว่าไอ้พวกกักตุนนะหนาวทุกคน แต่ถ้าคุณทำแบบนี้สื่อสารเนี่ยผมว่ายังเรื่องรอง เรื่องการตัดสินใจนี่เรื่องใหญ่ เอาไหมเท่านั้นเอง แล้วถ้าสมมติเกิดไม่เอาสมมติเกิดยังเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคุณอัธวิ คื ท อ ย์ ความน่ากลัวเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้พี่ทินความน่ากลัวมันไม่ใช่วันนี้ ความน่ากลัวคือถ้าไอ้สงครามมันไม่จบ แล้ววิกฤตจริงมันมา วิกฤตจริงมันมานะในขณะที่ตอนนี้น้ำมันยังมีเต็มประเทศ แต่บริหารให้ปั๊มขาด แต่ถ้าตอนที่น้ำมันขาดจริงมาเนี่ยโอ้โหพี่ผมมองภาพไม่ออกเลย ว่ามันจะไปแบบไหน แล้วก็มันหนัก เดี๋ยว นะ นะ คุณอัธวิทย์ วันนี้ยังไม่ได้ของจริงนะ ว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริง แต่น้ำมันยังขาดถูกไหมแต่มันไม่ได้ขาดจริง วันนี้เป็นการเตรียมตัวเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำมันขาดแคลน น้ำมันขาด ผมขอคิดแบบกวนๆนะกวนเท้านะเอ๊ะหรือว่ารัฐบาลกำลังจะทำให้เราคุ้นชินกับการขาดน้ำมันในอนาคต ในเวลาสถานการณ์มาจริง ผมมอง ๆ ผมไม่คือน้ำมันยังไม่ได้ขาดจริง แต่ดูเหมือนน้ำมันขาด แต่ยังไม่ได้ขาดจริงใช่ไหมคุณอัธวิทย์ ก็มันเป็นการเตรียมตัว ใช่ไง ไง คืออย่างที่บอกอะชื่อมันถึงชื่อกฎหมายพระราชกำหนดมันจะแก้ไขและป้องกันสภาวะขาดแคลนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการป้องกันสภาวะขาดแคลน แต่ขนาดยังไม่มาจริงนะยังโหดขนาดนี้ เพราะฉะนั้นผมกังวลมากเลยนะคือบอกเลยว่าโดยมารยาทแล้วเนี่ยผมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมก็ไม่ควรจะออกมาพูดเลยมากนัก แต่ว่าถ้าผมไม่พูด แล้วผมปล่อยให้ข้าราชการประจำนำเสนอเรื่องผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ยผมไม่สบายใจไม่งั้นจะเป็นผู้แทนไปทำไม คุณต้องคิดถึงประชาชน แล้วผมเอง ก่ ผ น มก็ไม่ได้พูดเฉพาะผ่านสื่อนะผมก็พูดกับท่านว่าที่รัฐมนตรีคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ด้วยโทรคุยกับทุกวันยกเว้นวันนี้ยังไม่ได้โทรมานั้นนะก็โทรบอกทุกวันว่ามาตรการนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้ผมพูดตลอด คือเพราะอะไรเพราะตอนอยู่กระทรวงพลังงานเรารู้ถึงเวลาข้าราชการพรีเซนต์งานโอ้โหผมจะบอกให้ หน้าจอนี่เต็มไปด้วยเอกสารมืดไปหมด คืออ่านคือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแต่ผมเป็นคนแปลกคือถ้าผมซักแล้วผมไม่เข้าใจเนี่ยผมซักอยู่นั่นน่ะจนเอาผมรู้เรื่องอ่ะแล้วเอามาย่อยให้ฟังสื่อสารสาธารณะแบบเนี้ยผมถึงบอกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่ว่าเอาประชาชนตั้งว่ะถ้าเอาประชาชนตั้งนะคุณจะลืมนึกเรื่องตลาดเสรีออกไปเลยคุณจะลืมนึกไปแล้วว่าเฮ้ยมันซื้อมาถูกต้องปล่อยให้มันขายแพงถ้าคุณเอาประชาชนตั้งคุณบอกว่าไม่มันซื้อมาถูกปล่อยให้มันขายแพงไม่ได้เพราะรัฐมีกลไกในการรองรับการขาดทุนโดยกองทุนน้ำมันมารับอยู่แล้วและเป็นสินค้าพื้นฐาน ถ้าคุณท่องแบบนี้นะกระดุมเนี่ยมันจะกัดถูกเม็ดแล้วมันเดินไปได้ก็หวังอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นไม่งั้นวุ่นวายแน่นอนเลยครับนี่ของจริงยังไม่มาถ้าของจริงมาโหดกว่านี้ครับ คุณผู้ชมเราคนกังวลขนาดไหนแล้วต ก็ อน พอ นี้ ถึงใกล้ๆแล้วเนี่ยถ้ามันวิกฤตหนักๆผมคิดว่าเดี๋ยวออกมาตรการ work from home หมดแน่นอน แต่ว่าพูดเรื่องหนึ่งที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจก่อน ประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่แหล่งผลิตน้ำมัน แต่เราเป็นเมืองกลั่นน้ำมันในอาเซียนเนี่ยยักษ์ใหญ่กลั่นน้ำมันมีแค่2เจ้าคือสิงคโปร์กับไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศกลั่นเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีสต็อกดีกว่าเพื่อนหน่อยนึงคือว่าตอนที่สั่งนำเข้ามากลั่นเนี่ยแล้วถ้าเราสั่งห้ามส่งออกเนี่ยเรายังมีน้ำมันเหลือได้ยาวนานกว่าคนอื่น อันนี้คือหลักก่อน ไม่ท สองให้ความสบายใจหนึ่งเรื่อง แหล่งแก๊สธรรมชาติประเทศไทยแม้เราไม่ได้เป็นประเทศมีน้ำมันเยอะ แต่แก๊สธรรมชาติเราเนี่ยเรามีเยอะเรามีพอนะครับแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยคือ 60% ของต้นทุนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไฟฟ้าของไทยเนี่ยมันจะไม่ขาดราคาจะมีปรับขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่คิดว่าอยู่ในลักษณะของการควบคุมได้ เพราะแก๊สธรรมชาติเนี่ยเรามีทรัพยากรที่ดี ประเทศไทยนี่ทรัพยากรดี อยู่ที่คนบริหารละแล้วถ้าเกิด work from home ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่พูดอย่างนี้เพราะจะอย่างน้อยก็ให้สื่อสารสาธารณะละว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันขาดแคลนจริงมาตรการ work from home คงต้องออกมาตรการต่างๆคงต้องออกเตรียมไว้ใช้ตอนนั้นด้วย มาตรการปรับแอร์ 25-26 องศา ผมขอถอนเลย สร้างภาพ เอ้า คนอื่นยังทำผมก็ทำบ้างสิ เราจะได้ไม่ต้องแบบนึกออกป่ะ ขายเสื้อ อ๋อ ใช่แล้วก็ขายเสื้อถกไม่เถียงในเวลาเดียวกัน นี่ทายอินทันทีเราจัดกันแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ฮะวันเสาร์ที่ผ่านมามีภาพที่เป็นไวรัลนะครับเพจตุ๊ดรีวิวฮะขอทวนกันสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวจะเชิญทุกท่านมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ตะวันออกกลางแล้วนะครับสถานการณ์นิดนึงนะฮะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราคงจะหาทางออกให้กับประเทศในมุมของเราแล้วกันคุณผู้ชมว่าไปยังไงนี่ฮะบางคนได้ไปต่อบางคนถูกกำหนดไม่ให้ได้ไปต่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาตรฐานของประเทศนี้ใช้อะไรวัดคุณค่าของคนอยู่ๆไปนะประเทศนี้อย่าคิดมากเช่าเขาอยู่คิดให้สบายใจไปวันๆ hashtag ตุ๊ดรีวิวนะครับคุณผู้ชมและคำในภาพเขียนว่าพิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อ ITV ที่ไม่ออกอากาศแล้ว10 กว่าปีถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีขนาดโหวตนายกก่อนคำวินิจฉัยจะออกมาภายหลังว่าไม่ผิดข้างล่างคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเจ้าของปั๊มน้ำมัน PT ได้รับการแต่งตั้งจากนายกให้ดูแลวิกฤตน้ำมันแม้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะว่าในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนประเทศที่มาตรฐานถูกผิดขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนของใครแชร์กันกระหน่ำใช่ป่ะโบกดไลค์กันกระหน่ำกดไลค์ 1.3 แสนอาจารย์โก้ครับผมยังอึ้งอยู่ใช่ไหม จะถามอะไร ผมไม่รู้ว่าการสื่อสารทางการเมืองของรัฐบาลมันจะต้องสื่อสารยังไงอ่ะกับการที่ไอ้ภาพนี้มันบอกอะไรหลายอย่างเนาะโดยที่เราตัดว่าไม่ได้อิงว่าการเมืองใครเป็นแฟนคลับใครไม่ต้องนะเอาแค่แบบข้อความที่เขาเขียนผมสรุปให้สั้นๆไหมเชิญมีอยู่2 คนในภาพนั้นครับคนหนึ่งบอกว่าต้องแก้โครงสร้างอีกคนหนึ่งคือโครงสร้างคนที่ต้องแก้ก็ต้องออกไปคนที่คือโครงสร้างก็เรืองอำนาจต่อและประชาชนก็ซวยไป1+1 เป็น 2ทั้งหมดเท่ากับนี่แหละประเทศไทยจบสั้นๆได้ใจความด็อกเตอร์คือผมก็ไม่อยากจะเหมือนเขาเรียกว่า broken record นะหมายถึงว่าไอ้แผ่นเสียงตกร่องไปเรื่อยๆนะคุณอัธวิทย์เพราะว่าสุดท้ายนั่นคือสิ่งที่เราเจอณตอนนี้เราต้องอยู่กับสิ่งนี้อีกนานแค่ไหนอ่ะเราต้องอยู่กับไอ้สถานการณ์แบบนี้อีกนานแค่ไหนหรือเขารอให้แบบว่าเฮ้ยสงกรานต์แล้วทุกคนไปแฮปปี้แล้วเดี๋ยวจะได้ลืมๆไปแล้วกลับมาจากสงกรานต์แล้วก็มาด่าต่อนี่หรอผมเรียกอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นคำพังเพยแบบใจค่าของคนอยู่ที่คนของใครนะผมว่าชัดเจนน่ะคือประเทศไทยมันอยู่ด้วยระบบ2 มาตรฐานมายาวนานมันอยู่ด้วยระบบอุปถัมภ์มายาวนานมันอยู่ด้วยระบบคือมันไม่รู้จะพูดยังไงประเทศไทยคือเหมือนกับว่าไร้มาตรฐานโครงสร้างของประเทศอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะผมว่าจริงๆเหมือนคนพูดระยะหลังบอกว่าเฮ้ยไอ้องค์กรเขาเรียกว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญน่ะนะองค์กรอิสระมันอิสระจริงหรือเปล่าหรือมันถูกครอบไปหมดแล้วอันนี้ในความหมายผมนะมันทำให้ประเทศไทยประชาชนเริ่มคิดและเริ่มมองว่ามันไร้ความหวังอ่ะเพราะว่าระบบยุติธรรมเนี่ยเป็นระบบที่อยู่กับสังคมไทยมานานนะครับแต่ถ้าระบบยุติธรรมถูกสั่นคลอนโดยค่าของคนอยู่ที่คนของใครเนี่ยนะครับผมว่านี่คือไม่ต้องถามหาจริยธรรมคุณธรรมนะไม่ต้องถามหาไอ้รัฐธรรมนูญที่ไปบอกว่าแรงๆนะขาดจริยธรรมอะไรเนี่ยผมว่าโอ้โหไม่รู้นะอันนี้มองจากมุมมองประชาชนภาคประชาสังคมมองนี้จริงๆโอเคคุณอัธวิทย์ครับรัฐบาลมักจะมีเมื่อกี้ตอบภาพเมื่อกี้หน่อยโอเคโอเคผมเข้าใจว่าคุณพิธาแกไม่ได้โดนคดี
แกรอดคดี ITV ไม่ใช่เหรอ ใช่เขาบอกเขาถึงเขียนไงว่าตอนหลังเห็นป่ะก่อนวินิจฉัยออกมาว่าภายหลังว่าไม่ผิดไงคุณพิธาเขา สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ ที่บอกสื่อสารเขาว่าแกไม่ผิดคดี ใช่แกไม่ ITV ผิดใช่ แล้ว แต่กำลังจะบอกนะว่า โดนไปก่อนแล้ว แต่โดนไปก่อนไงแต่กำลังจะบอกกำลังจะสื่อสาร นี่คือเมืองใดไง เข้าใจว่ากำลังจะสื่อสารว่าคนที่รู้สึกว่ามี conflict of interest ก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย ครับ ก็คือคุณคือคุณ ใช่ พิ ไหม พัฒน์เนี่ยจริงๆตามกฎหมายเนี่ยแกก็รัฐมนตรีมันถือหุ้นไม่ได้ ก็ไม่ได้ถือหุ้น แกก็ไม่ได้ถือแกก็ไปฝากไว้ตามกฎหมายกำหนด แกก็เลยเป็นได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็ไม่เหมาะที่แกจะมานั่งเป็นประธานดูเรื่องนี้เอง เพราะถึงแม้ว่าโอนหุ้นไปแล้วเนี่ยก็ไม่เหมาะอยู่ดี แล้วมันเป็นถึงเรื่องความเชื่อมั่นนะผมถึงพูดย้ำกี่ทีว่าคนที่ควรจะมานั่งคุมคือคุณสุปจีก็วกกลับมาเรื่องเดิมว่าทำไมผมถึงบอกว่าควรจะอยู่ที่พาณิชย์ พรุ่งนี้ แล้วเป็นคำแนะนำจากความรู้สึกลึกๆเลยว่า คนที่เขาไม่ได้เป็นนักการเมืองเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันเนี่ยเขาควรจะมานั่งคุม แต่ท่านสุปจีให้กระทรวงพาณิชย์บอกว่าท่านไม่มีอำนาจเนี่ยซึ่งผมก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าท่านมีอำนาจและอยากให้ท่านเนี่ยมานั่งคุมตรงนี้ด้วยตัวเอง มันจะช่วยโปร่งใสกว่า และจะช่วยเรื่องการสื่อสารได้ดีด้วย คุณอัธวิทย์มันมีประโยคนึงที่เขาชอบพูดกันว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจอันนั้นก็ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับคือโดยมีรายงานนะท่านนายกรัฐมนตรีจะนำรายชื่อครม.ชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าในวันนี้นะครับแล้วก็เตรียมแถลงนโยบาย Thailand 10 plus ก็คือ Thailand 10 plus ต่อรัฐสภาในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 เมษายนที่ถึงนี้โดยคำแถลงนโยบายดังกล่าวมีความยาวประมาณ 20-30 หน้านั่นหมายความว่าพอแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บรัฐบาลเต็มรูปแบบแล้วแล้วมันจะเข้าสู่สงกรานต์พอดีไงก็เงียบไปทุกคนก็ไปแฮปปี้กันก่อนแล้วก็กลับมาแล้วค่อยมาถล่มกันอีกคุณดร.ทองอยู่จะพูดอะไรนะเมื่อกี้นี้โทษที คือผมมองว่าไม่รู้คือไม่อยากให้เรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับมันเป็นเรื่องที่มันมาล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนนะผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดว่าน้ำมันที่มันมีปัญหาอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีคนมันทำให้มันเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลก็มีหน้าที่ไปแก้ปัญหาก็ไม่แก้ก็ปล่อยมาขอโทษแล้วก็หายเหมือนกับโยนหินลงน้ำปึ้งแล้วก็หายไปผมว่าอย่างนี้มันไม่ใช่มันต้องทำความจริงให้ปรากฏ อันนี้ในความรู้สึกนะผมควรจะมองอย่างนั้นมากกว่าตอนนี้ประชาชนก็ยังไม่รู้ความจริงว่าไอ้โม่งคือใครน้ำมันมันหายไปไหนไอ้ผลประโยชน์ทับซ้อนมีจริงหรือเปล่าเราได้แต่คาดการเราได้แต่วิเคราะห์กันสุดท้ายเราก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงคืออะไรนะอาจารย์โก้นึกออกไหมเราแค่คิดว่าตรงนั้นใช่เราคิดว่าเราไม่สามารถยืนยันได้แต่คนที่สามารถหาความจริงได้คือรัฐบาลถูกไหมถูกต้องหาความจริงเพื่อที่จะสื่อสารอาจารย์โก้นิดเดียวสั้นๆถ้าเขายังสื่อสารอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยความเชื่อมั่นรัฐบาลมันจะไปเรื่อยๆสุดท้ายเขาอยู่ไม่นานใช่อยู่นานไม่นานในประเด็นหรือว่าเขาไม่สน ประเด็นหนึ่ง หรือว่าเขาไม่สนเขาอาจจะไม่สนก็ได้เพราะเขาเชื่อว่าอำนาจของเขาอยู่นานได้โอ้โหเพราะอย่างที่เคยพูดไงคุณคุมทั้งสภาล่างทั้งสภาบนคุณคุมทุกองค์กรอิสระกองทัพไม่ปฏิวัติตุลาการไม่รัฐประหารอำนาจคุณคำฟ้ามีวิธีเดียวที่คุณอาจจะต้องลงนั่นก็คือจำได้ไหมเมื่อตอนเลือกตั้งคุณอนุทินไปที่วัดจีนแล้วไปตีกลองและครั้งหนึ่งก็ตีใส่หัวตัวเองเป็นอุบัติเหตุโอเคคุณจะต้องทำตัวคุณเองคุณถึงจะไปแล้วตอนนี้นอกเหนือจากนั้นนี่เหมือนกับว่าทำตัวคุณเองแต่นอกเหนือจากนั้นองค์คาพยพอำนาจคุณกุมทุกอย่างไว้อยู่ในมือรัฐบาลนี้มีอำนาจเยอะกว่ารัฐบาลของคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์อีกนั่นเขามีเพียงแค่เสียงข้างมากในสภาล่างของคุณมีทั้งหมดรัฐบาลเดียวที่มีอำนาจมากกว่ารัฐบาลนี้ก็คือรัฐบาลเผด็จการเท่านั้นเองเอาล่ะผมขออนุญาตไปต่อสั้นๆคุณผู้ชมสื่อต่างชาติรายงานนะครับว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลอันนี้ก็เรื่องดีหน่อยนะบรรลุดีลกับอิหร่านครับเปิดทางเรือน้ำมันไทยผ่านฮอร์มูซได้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักไม่ว่าจะเป็น CNA ก็คือ Channel News Asia ของสิงคโปร์นะครับแล้วก็อานาโดลูนะสื่อทางการของตุรกีแล้วก็ยังมี Cambodia News ก็คือสื่อมวลชนของกัมพูชารวมถึง Wall Street Journal The Straits Times China Daily Tehran News ก็รายงานนะครับว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลได้ออกมาแถลงการยืนยันว่าไทยสามารถบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านเพื่อไฟเขียวให้เรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติไทยสามารถวิ่งผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้อย่างปลอดภัยเรื่องนี้เป็นเรื่องดีและให้เครดิตรัฐบาลได้ใช่ไหมครับอย่างน้อยๆสักหนึ่งเรื่องคุณอนุทินสักหนึ่งเรื่องมาคือก็ท่านเสียศักดิ์เนี่ยท่านเป็นนักการทูตมืออาชีพจริงๆตอนไทยกัมพูชาก็เป็นความภูมิใจนะแล้วก็มาคราวนี้ก็เจรจาให้เรือผ่านช่องแคบฮอร์มุซไม่ได้ก็ต้องยกนิ้วให้ละครับยกนิ้วให้ต้องยอมรับว่านี่เป็นความเก่งของท่านแล้วก็ตัวจริงก็เป็นคนพูดอะไรแบบ
ง่ายๆนะใจเย็นคุณใจเย็นก็ดีครับดีครับอันนี้ชื่นชมครับ มันจะช่วยสถานการณ์น้ำมันในประเทศไทยไหม แน่นอนเพราะว่าที่ผมบอกไอ้ช่วงสภาวะขาดแคลนน่ะที่เพราะมันจะมาต่อกันพอดี มันจะมาต่อน้ำมันจะเข้ามาต่อได้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรือบางจากนะครับแต่ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันสภาวะขาดแคลนที่เราคิดว่ามันจะขาดแคลนหนักๆเนี่ยมันอาจจะรอด อาจใช้คำว่าอาจจะ มันอาจจะรอด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรือเนี่ยผ่านแล้วสมูทได้หลายลำผ่านไปถึงว่าต่อเนื่องได้หลายลำเนี่ยแบบนี้ช่วงสภาวะขาดแคลนเราอ่ะมันจะหายไปถ้าแบบนี้มีผลเยอะมากเลย ดร.ทองอยู่แสดงความคิดเห็นไหม ผมว่ามันอาจจะเป็นผลพวงนะจากการเจรจาของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็อาจจะรัฐบาลอาจจะได้เครดิตบางส่วนนะอันนั้นในวงต่างประเทศ วงการเจรจาเพื่อไม่ให้น้ำมันมันมีปัญหาที่จะป้อนกับโรงกลั่นแต่ว่าในความรู้สึกประชาชน ผมคิดว่าเขาวัดตอนสงกรานต์ตอนนี้คุณปล่อยน้ำมัน3 หลอดแล้วนะหนึ่งคุณผลิตเต็ม capacity โอเค 2คุณปล่อยน้ำมันสำรอง ครับ 3ปั๊มน้ำมันรัฐบาลยืนยันว่าทุกปั๊มมีน้ำมันเติมไม่ขาด ชัวร์ แต่ต่างจังหวัดยังมีนะ ต่างจังหวัดยังมีปัญหาอยู่ มันมีเวลาวันนี้เท่าไหร่มันมีเวลาอีก10 วัน เพราะฉะนั้นวิกฤตที่จะสะท้อนว่าประชาชนจะชมหรือจะด่าคือ ตั้งแต่วันที่10 เมษายนถึงวันที่ 20 เมษายนอยู่ระหว่างการเดินทาง ครับ ประชาชนจะใช้น้ำมันมากขึ้นนะเพราะว่าลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่นะวันเชงเม้งตรุษจีนแล้วแต่เนี่ยประชาชนจะใช้น้ำมันเกินสภาวะปกติ โอเค เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งว่าสถานการณ์จะกลับไปอีรอบเดิมหรือเปล่าถ้าท่านบอกว่าปล่อยไป3 หลอดแล้วยังอีรอบเดิมผมว่าไอ้ทิ้งที่โชว์พาวไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะดรอปโดยสงกรานต์เที่ยวนี้ แต่สุดท้ายสุดก็ยังต้องควบคุมอย่างที่คุณอัธวิทย์พูดไปเพราะถึงแม้มันจะมีน้ำมันเติมเข้ามาก็ตามถูกต้องไหมฮะน้ำมันอาจจะไม่ได้ขาดแคลนแต่ราคาถ้ามันไม่คุม มันก็มีโอกาสที่จะมีการกักตุนเพิ่มเติมอีก กลับมารอบเดิม กลับมามันเป็นหนังฉายซ้ำเหมือนเดิมอีก มันก็ต้องไปปรับที่ตั้งแต่ที่คุณอัธวิทย์พูดแหละพรุ่งนี้ประชุมครม.ก็เลยเสนอเนี่ยพรุ่งนี้ จัดเลย พรุ่งนี้ประชุมครม.ที่ถกเถียงกันอยู่ว่าพาณิช โอเค ย์มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจเนี่ย บอกไปเลย เอาไปคุยกันในครม.พรุ่งนี้ถ้าไม่มีก็ออกมติใหม่เลยว่ามี ก็จะได้รู้ไปเลยว่าตกลงว่าจะกำกับไหมใช่ป่ะวันนี้ถกเถียงกันว่าคุณพีรพันธ์พูดอย่างทางกระทรวงพาณิชย์พูดอย่างแล้วผมมาบอกว่าเหมือนผมเข้าข้างคุณพีรพันธ์เอาหลักฐานมาให้ดูเรียบร้อยว่าอำนาจมีถ้างั้นก็ไม่ต้องเถียงกันพรุ่งนี้ไปประชุมในครม.แล้วก็ถ้าไม่มีก็อนุมัติซะเลยว่ามีแสดงว่าสิ่งที่เราคาดหวังได้อาจารย์โก้ความหมายคือสิ่งที่คุณอาทิตย์พูดสิ่งที่เราคาดหวังได้ ถ้าเขาเห็นรายการของเราแล้วรวมถ้า move นี้เกิดขึ้นนั่นแสดงว่าเขาฟังถ้าแบบและเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักถ้า move นั้นออกมาคำวิจารณ์มันเปลี่ยนเป็นคำสรรเสริญได้ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของรัฐบาล เพราะฉะนั้นผมวิจารณ์หนักแต่ผมให้โอกาสเสมอ เพราะว่าถ้ารัฐบาลทำได้ดี คนที่โชคดีก็คือคนไทยทุกคนถูกเพราะฉะนั้นสนับสนุนให้ทำให้ดีวิพากษ์วิจารณ์จัดหนักเพราะว่านั่นคือสิทธิของประชาชนที่เราพึงทำและทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยการด่า มันใช่มันเป็นวัฒนธรรมประจำชาติของเรามันใช่ผมมองอาจจะสวนทางคุณอัธวิทย์หน่อยนะผมว่าไม่มีเรื่องนี้เข้ามาติดกรมโอเคเรื่องจริงนะคุณอัธวิทย์เขาคาดหวังให้มีไงเราอยากจะมีความหวังดร.มีความหวังบ้างสิดร.มันไม่มีความกล้าเพราะว่าอยู่ให้มีความหวังบ้างไหมคือผมก็ลุ้นอยู่เนี่ยคือเข้าไปแล้วต้องไปทุบกับโรงกลั่นเนี่ยถูกไหมไม่กล้าว่างั้นเถอะไม่กล้าทั้งที่เขามีกฎหมายหลายฉบับที่สามารถจัดการได้เขายังไม่ทำเลยมีอำนาจเสมือนไม่มีอำนาจมันไม่ได้ทีมงานช่วยเช็คหน่อยฮะมีคุณผู้ชมทักเข้ามาบอกว่าเสียงหายจริงหรือเปล่าฮะกำลังตรวจสอบนิดนึงนะคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับไม่รู้แหละเสียงด่าขับเคลื่อนโดยการด่านี่คือประเทศไทยแต่สหรัฐอเมริกาเขาขับเคลื่อนโดยการประท้วงหรือเปล่าคุณผู้ชมครับการประท้วง No Kings #No Kings ครั้งใหญ่ทั่วสหรัฐนะครับคุณผู้ชมประชาชนชาวอเมริกันจำนวนมหาศาลหลายล้านคนนะฮะมีรายงานกันว่าหลายล้านคนนะฮะออกมาเดินขบวนประท้วงภายใต้ชื่อกลุ่ม No Kings โดยมีการจัดชุมนุมมากกว่า 2,300 จุดครอบคลุมทั้ง50รัฐทั่วประเทศนะครับซึ่งจุดหมายหลักคือเพื่อต่อต้านนโยบายและการบริหารงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทั้งนี้นะครับผู้ชุมนุมแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในอิหร่านโดยมองว่าเป็นสงครามที่ไม่มีเหตุผลและสหรัฐไม่ได้ถูกโจมตีก่อนจึงไม่มีความจำเป็นต้องส่งทหารไปที่นั่น
ทรัมป์เหงื่อแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่กลางเทอมการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงนะฮะคุณผู้ชมอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การชุมนุมครั้งนี้จะทำให้สงครามจบลงเร็วใช่หรือไม่เร็วที่สุดใช่หรือไม่เพื่อที่จะกอบกู้เสียงของตัวเอง หมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่เป็น movement ใหญ่มากๆของสหรัฐอเมริกานะครับเขาด่าหรือเปล่าผมว่าเชื่อเขาด่าด้วยนะแต่เขาขับเคลื่อนกับการประท้วงแบบนี้ประเทศไทยเราจะกลับมาถึงจุดนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่ค่อยอยากเห็นนะเราอยากเห็นว่าเครื่องจักรในการด่าทำการเปลี่ยนแปลงได้อาจารย์โก้เขาประท้วงอะไร no kings no king ทำไมต้องเป็น no kings นะอาจารย์โก้ติดตามข่าวสารนี้อธิบายให้เราฟังหน่อยครับโอเคจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ disclaimer ก่อนที่อธิบายเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงทางด้านประวัติศาสตร์และพูดถึงสหรัฐไม่เกี่ยวกับไทยเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครตีความ no kings no king คือสหรัฐนะ no kings คือสหรัฐนะครับก็คือว่ามันอยู่ใน DNA วัฒนธรรมของชาวอเมริกันอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เขาปลดแอกจากระบอบกษัตริย์ของราชอาณาจักรอังกฤษ King George III นะครับและในรัฐธรรมนูญของเขาที่เขียนตั้งแต่ปี 1776 เขียนไว้ชัดเจนมากว่าอำนาจของประเทศเขาเป็นอำนาจที่ for the people by the people สำหรับประชาชนโดยประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันฝังอยู่ใน DNA แต่คนที่ต่อต้านทรัมป์ซึ่งคนรักทรัมป์ก็มีเราต้องแปลคนที่ต่อต้านทรัมป์เขาก็มองว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปฏิบัติตนเยี่ยงกษัตริย์เยี่ยงผู้มีอำนาจเผด็จการเต็มมือยกตัวอย่างตั้งแต่เรื่องที่จะไปขึ้นภาษีทั้งโลกนั่นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่2ตั้งแต่เรื่องที่ไปลักพาตัวผู้นำของเวเนซุเอลาเรื่องที่3ก็เรื่องอิหร่านที่เกิดขึ้นอยู่ณทุกวันนี้เรื่องที่4ที่อาจจะตามมาก็เรื่องที่จะไปจัดการกับคิวบาแล้วก็มีเรื่องกรีนแลนด์มีเรื่องเต็มไปหมดที่มันส่อให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ผู้นำที่เคารพอำนาจของประชาชนแต่เป็นผู้นำที่ถืออำนาจของตนอย่างเหมือนเช่นกษัตริย์องค์หนึ่งก็เลยออกมาเป็น movement นี้ no kings เพื่อที่จะต่อต้านทรัมป์มันสื่อชัดเจนที่สุดว่าทรัมป์พยายามทำตนเองเป็น kings และชาวอเมริกันไม่เอา kings พี่โก้สหรัฐนี่เขามีผู้นำคนไหนของเขาที่เวลาหลุดจากตำแหน่งมาปุ๊บถูกดำเนินคดีไหมไม่มีครับเพราะว่าในยะทางการเมืองของเขาก็คือถ้าผู้นำหลุดเนี่ยคนที่จะขึ้นต่อก็เป็นรองประธานาธิบดีและสิ่งแรกที่รองประธานาธิบดีจะทำก็คือนิรโทษกรรมใช่ริชาร์ดนิกสันเป็นต้นใช่ไหมครับลาออกเจอรัลด์ฟอร์ดขึ้นมาก็นิรโทษกรรมไปยังไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าสิทธินิรโทษกรรมเป็นของท่านประธานาธิบดีใช่ครับก็เหมือนกับคนเก่าที่นิรโทษกรรมลูกชายตัวเองใช่ไหมไบเดนลูกชายฮันเตอร์ไบเดนที่ไปมีอะไรเขามีอะไรเยอะเขามีอะไรเยอะอ๋อแล้วนี่ข้างในไวท์เฮาส์ถึงเป็นเหตุหนึ่งว่าทำไมถึงเวลาอยู่ในอำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยถึงใช้อำนาจล้นเหลือเกินเพราะสุดท้ายแล้วตอนปลายสมัยนี่สามารถนิรโทษกรรมตัวเองได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ตัวคนเดียวครับ4 ปีและสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้เห็นถึงความเหลืองอำนาจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะดร.ธนทวิทย์แล้วก็อาจารย์โก้ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้เขาใหญ่ที่สุดเขาnumber one ของโลกไม่ใช่number one ประเทศเขานะnumber one ประเทศคือเรื่องของประเทศเขาใช่ไหมแต่คือnumber one ของโลกแล้วเผลอๆอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นnumber one ของจักรวาลก็ได้นะครับหยามพูดหยามไม่รู้คุณอัธวิทย์ได้เห็นคลิปนี้หรือเปล่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดนะครับหยามกษัตริย์ใช่ฮะเจ้าชายซาอุคุณผู้ชมครับกลางเวทีสัมมนาเลยนะฮะคือใช้คำว่าโทษนะฮะ kiss my ass เลยนะฮะอันนี้โหดมากนะครับคุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ 27 มีนาคมคือเขาเป็นคนใช้คำนี้กับผู้นำประเทศไหนก็แล้วแต่อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแต่เขาใช้นะฮะคุณผู้ชมครับที่โรงแรมนะครับในย่านไมอามี่บีชรัฐฟลอริดานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเวทีสัมมนาด้านการลงทุนซึ่งเป็นเวทีที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางซาอุดิอาระเบีย ย้อนแย้งไหมนะฮะทรัมป์ได้กล่าวสุนทรพจน์ในบรรยากาศที่น่าอึดอัดนะฮะสื่อต่างชาติเขาระบุไว้อย่างนี้นะว่าน่าอึดอัดนะครับคุณผู้ชมโดยทรัมป์กล่าวถึงเจ้าชายซาลมานนะครับก็คือโมฮัมหมัดบินซาลมานนะครับว่าเขาเคยประเมินผมผิดไปโดยประโยคที่เป็นไวรัลและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือสุดท้ายเขาต้องมาจูบก้นผมก็คือ kiss my ass นี่นะฮะเขาใช้คำนี้เลยนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารที่ให้เห็นว่าในที่สุดผู้นำซาอุก็ต้องยอมจำนนหรือเข้าหาตนแหละหลังจากการกล่าวถ้อยคำรุนแรงนี้นะคุณผู้ชมทรัมป์ก็พยายามลดความแข็งกร้าวลงโดยหันมากล่าวชื่นชมเจ้าชายบินซาลมานว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไปฟังเสียงครับ
We bonded. He would grab me to get up. He was a little frail at the time, but this was a long time ago, and he's still doing well. And he'd grab my arm to get up when I was sitting next to him. And they said that's the only time he's ever grabbed anybody. He would grab me all the time. And I said, I think he likes me. And he did like me, and he still likes me. And he's a great man, and say hello to him. He's a great guy with a great son. But a short time ago, we were together, and he looked at me, and he said, you know, it's amazing. 1 year ago, you were a dead country. Now you're the hottest country anywhere in the world. He didn't think this was going to happen. He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser, where the country was going downhill. But now he has to be nice to me. You tell him he better be nice to me. There. แบบ เป็นไงสื่อสารทางการเมืองแบบนี้ สื่อสารกับคือไม่ว่ากับใครก็ตามไม่ว่ากับผู้นำอะไรก็ตามพูดลักษณะแบบนี้คือมันทำให้เห็นเขาว่าทำให้เห็นว่าเขาเรืองเขารู้สึกเขาเหลิงกับความ powerful ของเขามากขนาดนั้นเลยเหรอมันหลุดไปหรือยังไงมันไม่ได้หลุดหรอกครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็พูดไม่ใช่หรือว่าทางอิหร่านเนี่ยติดต่อเข้ามาอยากจะให้เขาไปเป็นผู้นำสูงสุดคือทรัมป์ณจุดนี้คือพูดอะไรก็ได้แล้วคือระบบสมองนี่ไม่มีการกลั่นกรองนึกอะไรก็หลุดจากปากมาเลยเขาถึงประท้วง no king คือคุณทำตนแบบไม่มีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยทรัมป์เป็นคนที่อันตรายที่สุดในโลกคนหนึ่งเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเดาว่าเขาคิดอะไรจะพูดอะไรหรือจะทำอะไรคนที่อันตรายอย่างมากน่ากลัวเขาถึงประท้วงกันที่อเมริกาอูนี่ถ้าคราวที่แล้วที่เขาให้โนเบลอ่ะมันมีอยู่ช่วงที่ทรัมป์เบรกสงครามได้หลายสงคราม7-8 สงครามเบรกได้หลายอันเลยนะแล้วแกไปเป็นนอมินีเสนอไอ้ตัวรางวัลโนเบลถ้าโนเบลได้ทรัมป์ได้ไปคราวนั้นยุ่งเลยเพราะอีกปีนึงโอ้โหลบแหลกลานเลยคนละคนเหมือนคนละคนเลยอ่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ต้นปีกับหรืออาจจะเป็นเพราะไม่ได้เขาก็เลยแบบเอาว่ามึงไม่ให้กูใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดหนักเลยปีที่1กับปีที่2ยังกับคนละคนเลยคือโลกทั้งใบมีแค่2คนที่อยากจะให้โนเบลอันนั้นคือคุณเซนกับคุณมาเน็ต คุณจะได้โนเบลยังไงคุณไปประกาศสงครามกันทั่วไปหมดอ่ะอย่างไทยกับกัมพูชาคุณบังคับให้เซ็นสัญญาคุณบินกลับไปอะไรเกิดขึ้นเราก็รบกันต่อแล้วใครจะไปให้โนเบลของคุณนี่ครับคุณผู้ชมครับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างนี้กับท่านมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับท่านมูฮัมหมัดเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซอลมานนะครับนี่คือชื่อเต็มของท่านนะฮะอาจจะมองว่าท่านเหลืองอำนาจนะเพราะท่านคุมทั้งสภาบนสภาล่างเหมือนกันนะได้เสียงข้างมากเหมือนกันเพราะนั้นเขาก็แทบจะขาดทางอำนาจทางรัฐสภานะก็อันนี้ก็คล้ายกับของประเทศไทยว่าผมไม่รู้นะคะแนนไม่ขาดเท่าไหร่พี่มีปัญหาอยู่เลยตอนโหวตงบประมาณจำได้ไหมตอนที่โหวตสภาบนพระราชบัญญัติงบประมาณของเขาอ่ะมีชัดดาวไปอยู่สักพักหนึ่งบริหารแผ่นดินไม่ได้สักพักผมว่าระบบการตรวจสอบรัฐสภาของสหรัฐนี่คงไม่เหมือนเรานะระบบรัฐสภาเราตรวจสอบได้เข้มกว่าของเขานี่ประเทศบีนี่มีสามารถออกกฎหมายเป็น presidential order ได้เหมือนสั่งกฎหมายมาเลยนะอย่างที่สั่งเก็บกฎหมายเราอยู่ทุกวันนี้ที่เก็บภาษีในการนำเข้าสหรัฐเนี่ยอันนี้เขาก็มีดุลพินิจของเขาได้พระดีสหรัฐนี่อำนาจเยอะจริงๆระบบพระดีนี่มีข้อเสียคือตรงนี้ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับจริงๆแล้วว่าสงครามที่อเมริกาเนี่ยถ้าจะทำสงครามสภาคองเกรสจะต้องอนุมัติแต่อำนาจของ President เอาก่อนเลย Wall of Power คุณมีระยะเวลา60วันที่คุณจะปฏิบัติการทางทหารได้60วันเหมือนเช็คเปล่าๆเลย60วันนะฮะจบจากนั้นคองเกรสจะต่อให้ไม่ต่อให้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่60วันนี้คุณทำได้เยอะมากและตอนนี้ทรัมป์ใช้ไปแล้ว30วันตีเช็คเปล่าก่อนเลยอีก30วันและปัจจัยสำคัญที่อเมริกาก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาทำได้เพราะว่า Republican คุมทั้ง2สภาอยู่แต่เลือกตั้งกลางเทอมใกล้จะมาถึงแล้วพฤศจิกามันอาจจะพลิกได้และช่วงเดือนที่แล้วที่ผ่านมาที่ทางเดโมแครตเนี่ยพยายามจะคว่ำเรื่องการเอาไปจรวดไปยิงอิหร่านเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จเพราะว่าเสียงเขาน้อยกว่าในสภาแต่ถ้ามิดเทอมเสียงพลิกไปเนี่ยสงครามอาจจะหยุดตรงนั้นก็ได้ถ้าไม่หยุดก่อนนั้นเลือกตั้งกลางเทอมประมาณเมื่อไหร่ครับ
พฤศจิกาครับ November หวังว่ามันจะยุติก่อนนั้นอีกยาวมาก แต่ตอนนี้เขาหาเสียงกันแล้ว จะยุติก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับแต่ถ้าไม่ยุตินะคุณผู้ชมครับงานใหญ่เข้าบ้านเราอีกนะฮะขออีกประเด็นเดียวสั้นๆครับเพราะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญก็คือยึดเกาะคาร์กคุณผู้ชมครับ วันนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับให้สัมภาษณ์ Financial Times นะฮะโดยทรัมป์เปิดเผยกับสื่อ Financial Times บอกว่าเขากำลังพิจารณายึดเกาะคาร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางการส่งออกน้ำมันดิบกว่า 90% ของอิหร่านนะครับโดยทรัมป์ระบุว่าสิ่งที่เขาต้องการทำคือการยึดน้ำมันเหมือนที่เคยทำกับเวเนซุเอลาโดยเขามองว่าการยึดเกาะคาร์กทำได้ง่ายเพราะเชื่อว่าไร้การป้องกันนะครับทรัมป์บอกว่าเขาพูดงี้นะครับพูดตามตรงสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการยึดน้ำมันจากอิหร่านแต่คนโง่บางคนในสหรัฐถามว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นแต่พวกเขาก็แค่คนโง่ไงอย่างไรก็ตามครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ย้ำอีกนะฮะบอกว่าการเจรจาทางอ้อมระหว่างสหรัฐและอิหร่านผ่านผู้แทนชาวปากีสถานกำลังคืบหน้าไปด้วยดีโดยทรัมป์กำหนดเส้นตายคือวันที่ 6 เมษายนนะฮะที่กำลังจะถึงนี้สำหรับอิหร่านที่จะต้องยอมจำนนต้องยอมรับข้อตกลงยุติสงครามมิฉะนั้นจะต้องเผชิญกับการโจมตีภาคพลังงานของสหรัฐอย่างแน่นอนอิหร่านยอมไหมล่ะจะไปยอมได้ไงอาจารย์โก้อิหร่านตอบกลับเลยอิหร่านประกาศยกระดับการตอบโต้โดยพุ่งเป้าไปที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยอเมริกันที่มีสาขาในตะวันออกกลางเฮ้ยและโรงแรม5 ดาว 6 ดาวต่างๆในกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็จะโดนรวมถึงบ้านพักของผู้นำสูงสุดระดับสูงของแต่ละที่ก็จะโดนทั้งนี้นะครับประธานรัฐสภาอิหร่านนะครับท่านโมฮัมหมัดบาเกอร์กาลิบาฟยังประกาศกล้าวไว้อีกนะครับบอกว่าหากสหรัฐบุกภาคพื้นดินโดยย้ำว่าทหารอเมริกันที่จะเข้ามาจะไม่ได้กลับไปแบบปกตินะครับแต่จะถูกส่งกลับบ้านในโรงศพเท่านั้นและทหารอเมริกันจะเผชิญกับฝนอัคคีหรือเพลิงมหาปลัยหรือเขาใช้คำว่า rain of fire เอาแหละเปรียบเสมือนหาฝนเข้ามาจัดเต็มสหรัฐลองเข้ามาสิเนี่ยส่งพวกเนี้ยนี่คือสหรัฐใช่ไหมล่ะกลับไปในโรงหมดเลยแหละเกาะคาร์กคือเส้นเลือดใหญ่ที่สุดของการส่งออกน้ำมัน 90% ของอิหร่านหากทรัมป์บุกยึดจริงๆตามที่ขู่ไว้ผ่านสื่อ Financial Times ดร.ทองอยู่มองว่าตลาดน้ำมันโลกจะเข้าสู่ภาวะช็อกขนาดไหนฮะ โอ้ผมว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากเพราะว่าการส่งออกคือประเทศไทยเองก็ใช้น้ำมันจากตะวันออกกลางก็เป็นก็ลำดับที่3แล้วใช่ไหมฮะครับเพราะนั้นมันน่ากลัวนะเพราะว่าการปิดช่องแคบเบอร์มุดก็ดีการไปยึดเกาะคาร์กเนี่ยผมว่าปนปี้ทั้งโลกอ่ะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะผมว่าสถานการณ์น้ำมันดิบเนี่ยจะมีคือไม่มีทางที่จะเป็นภาวะปกติเป็นไม่ได้เลยแล้วสงครามอาจจะยืดเยื้อด้วยเพราะว่าการที่ไปรบภาคพื้นดินนะส่งทหารเข้าไปยึดอย่างเงี้ยผมว่าอเมริกาก็ต้องหนาวพอสมควรนะแล้วที่สำคัญคือส่งผลกระทบเรื่องพลังงานน้ำมันดิบของทั้งโลกเลยผมคิดว่ามีปัญหาด้วยแล้วเมื่อเฮอร์มุซมีปัญหาทะเลแดงซึ่งมันมีคนจ่อที่จะไปจัดการที่ทะเลแดงเพราะนั้นโดนทั้งสองที่นะวิกฤตพลังงานจะเกิดขึ้นจริงๆทีนี้ผมว่าถ้าเกิดขนาดนี้นะโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกมีความน่าจะเป็นได้สูงนะอันนี้มองถึงขนาดนี้เพราะว่าถ้าถึงขนาดยึดเกาะแล้วไอ้ปรมาณูเนี่ยนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะได้เห็นกันนะอาจจะมีการกดปุ่มอาจจะมีการกดปุ่มกันหรือยังไงผมคิดว่าหรือไม่ก็พี่เบิ้มคนที่2คนที่3ต้องออกมามี acting อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเพราะว่าสมมุติว่าประเทศจีนก็มีปัญหาแน่นอนรัสเซียก็มีปัญหาถึงแม้คุณตอนนี้คุณจะแอบส่งยุทธปัจจัยบางสิ่งบางอย่างไปให้เนี่ยแน่นอนเมื่อถึงขนาดนั้นเนี่ยประเทศมหาอำนาจอันดับ2อันดับ3ก็ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงจัดแน่ผมเป็นอย่างนั้นถ้าถึงขั้นคาดเดาว่าน่าจะเป็นในทิศทางนั้นแล้วความสุขของคนในโลกจะไม่มีเลยครับอันตรายตอนนี้ก็ไม่ค่อยสุขมากเท่าไหร่อันนี้อันตรายฮะอันตรายตอนนี้ยังสุกดิบๆอยู่บ้างนะแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนั้นนะโอกาสยากนะมากครับคุณอัธวิทย์มีอะไรจะเสริมไหมในประเด็นโลกมันเป็นโลกาภิวัตน์ไปแล้วมันเป็น globalization มันเป็นการพึ่งพากันในแต่ละภูมิภาคเราก็เอาความมั่นคงทางพลังงานไปพึ่งพาในตะวันออกกลางซะส่วนมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตะวันออกกลางมีการโดนตัดออกจากมันอาจจะไม่ลามไปสงครามโลกแต่มันอาจจะโดนตัดออกไปจากห่วงโซ่ประทานไปเลยนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บโอ้โหแต่ละประเทศก็ต้องเปลี่ยนนโยบายกันจ้าละวันละผมคิดว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐเดินหน้าหรือว่าอิหร่านเดินหน้าทำอย่างที่พูดจริงเนี่ย
มันเป็นการทำลายฐานรากเศรษฐกิจของเขาทำมันย้อนหลังไปไม่ต่ำกว่า5 ปี 10 ปีเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บโอ้โหเรื่อง เขาก็หนักนะถ้าเขาทำเขาก็หนักตัวเขาเองก็โดนเหมือนกัน เขาก็หนักทั้งสองฝ่ายหนักทั้งคู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกถดถอยอีกยาวนานเลย แต่ถ้าพูดถึงว่าใครจะเช็คกันแล้วจริงๆอ่ะถ้าเอาสหรัฐกับอิหร่านอ่ะผมว่าอิหร่านเขาไม่ถอยนะ ผมว่า ถ้าอัดกันจริงๆอ่ะหมัดต่อหมัดอ่ะเพราะอิหร่านมาเถอะเพราะเขาเตรียมการมาตั้งกี่สิบปีแล้วเขาพร้อมที่จะ คือ แลกอ่ะ ดูทรงแล้วผมว่าสหรัฐเนี่ยอยากถอยใจจะขาดอยู่แล้ว แล้วการเดินทางไปตะวันออกกลางนี่ไม่ง่ายนะ เพราะว่าเขาต้องเอาเรือรบหลวงนำไปก่อนถูกไหมแล้วการส่งของมาการส่งซัพพลายคนเนี่ยแล้วถ้าเกิดขณะนี้จะมีการเลือกตั้งกลางเทอมที่พูดกันอยู่เนี่ยนะแล้วการเกณฑ์ทหารดีพลอยทหารเอาเคลื่อนพลเข้ามาใส่เข้าไปอีกเนี่ยผมว่าสหรัฐมีปัญหาสุดท้ายแล้วก็ทรัมป์นั่นแหละต้องยอมแต่ยอมยังไงแล้วไม่เสียฟอร์มตอนนี้ก็พยายามจะโชว์พาวว่าเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่นะก็ผมคิดว่าสงครามใจผมนะผมคิดว่ามันจะไม่บานปลายไปถึงขั้นนั้นเพราะถ้าบานปลายไปถึงขั้นนั้นเนี่ยไม่มีความคุ้มทุนในทั้งสิ้นในการทำสงครามคราวนี้เลยสำหรับสหรัฐอเมริกาเสียเงินเสียทองได้แต่เสียหน้าไม่ได้สำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นทางออกจะออกยังไง อาจารย์ก็ด้วยความเคารพสั้นๆนิดเดียวคนออกมาประท้วงที่ดินจะได้ขายของคนออกมาประท้วงเยอะแยะเหลือเกินแต่ทำไมทรัมป์ยังสื่อสารแบบนี้ถ้ายังมุทะลุดุดันว่าจะไปยึดเกาะค้างนู่นนี่นั่นจะแบบทำไมยังทำอย่างนี้อยู่คือเกมมันยังไม่จบนะครับทุกคำขู่แม้กระทั่งการเคลื่อนพลเข้าไปเนี่ยมันคือการเจรจาถ้าคุณไม่ยอม1 2 3ผมจะจัดการคุณนะถ้าคุณไม่ยอม4 5 6ผมจะจัดการคุณนะและสิ่งที่อิหร่านขู่กลับมาก็คือเจรจาเหมือนกันว่าเราจะไม่ยอมและถ้าคุณโจมตีพลังงานน้ำจืดของเราก็จะโจมตีของคุณมั่งณตอนนี้เจรจากันไปเจรจากันมาดูซะว่าใครจะได้เปรียบมากกว่ากันแล้วค่อยเข้าโต๊ะเจรจาโดยมีจีนมีปากีสถานและอื่นๆเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยด้วยซึ่งผมก็หวังว่ามันจะยุติภายในเดือน2 เดือนนี้ถ้าทุกคนฟังเหตุและผลซึ่งกันและกันมันมีคนกลางที่เป็นปากีสถานจริงๆหรือเปล่าในการปากีสถานตอนนี้เป็นคนกลางอยู่ครับแล้วก็ไอ้เงื่อนไขของทรัมป์15 เงื่อนไขนั่นน่ะคือปากีสถานเขาเป็นคนเอาไปให้อิหร่านจริงๆอันนี้ข่าวยืนยันแล้วเพราะฉะนั้นณตอนนี้ปากีสถานเป็นตัวกลางจีนเองก็ท่าทีอยากใช้ยุติหวังอี้ออกมาพูดเองว่าอยากใช้ยุติอยากใช้เจรจาเพราะฉะนั้นอิหร่านก็ใช่ว่าไม่มีแรงกดดันแต่หน้าฉากการละครไม่ว่าโลกนี้หรือในประเทศไทยมันก็คือการละครคุณจะต้องพูดเก่งไว้ก่อนคุณจะต้องขู่ไว้ก่อนคุณจะต้องเป็นพระเอกไว้ก่อนอีกประเด็นเดียวสั้นๆเดี๋ยวคุณอัธวิทย์พวกเราจะได้ move กันนะฮะนิดเดียวเลือกตั้ง mid term กลางเทอมของสหรัฐสำคัญกับโดนัลด์ทรัมป์ขนาดไหนครับถ้าเขาแพ้เขาไม่ได้ลงเลือกตั้งมันจะเป็นเลือกตั้งสภาล่างสภาบนก็คือว่าถ้าแพ้เนี่ยเดโมแครตก็จะได้กลุ่มเสียงข้างมากทั้ง2 สภาซึ่งหมายความว่าทรัมป์จะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้แล้วข้อที่ข้อที่1ใช่ไหมฮะข้อที่2ก็คือว่าถ้าทางฝั่งเดโมแครตอยากจะยื่นมติถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งเขาก็สามารถยื่นมติถอดถอนได้กฎกติกาเขาก็คือคอนเกรสเทียบเท่าสสก็จะตรวจสอบรวบรวมหลักฐานแล้วก็ยื่นไปให้เซเนตเทียบเท่าสวแต่เลือกตั้งไม่ได้ลากตั้งนั่นข้อแตกต่างขอโทษทุกคนนิดนึงต้องมีแถมต้องมีนิดนึงเลือกตั้งแต่ไม่ได้ลากตั้งเซเนตก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆผู้พิพากษาแล้วก็เป็นลูกขุนก็จะตัดสินว่าถอดถอนหรือไม่ถอดถอนทีนี้ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเคยมีการ impeach มาแล้ว3 คนแรกแอนดรูว์จอห์นสัน200 กว่าปีไปแล้วแต่เขาคุมเซเนตก็เลยไม่ได้ถอดถอนไม่สำเร็จคนที่2บิลคลินตันยุค 90 น่าจะจำกันได้เรื่องโมนิกาเลวินสกี้นั่นแหละเหมือนกันไม่สำเร็จก็ไม่ถอดถอนคนที่3ก็คือทรัมป์ซึ่งทรัมป์ก่อนหน้านี้เคยโดนมาแล้ว2 รอบแต่ว่าก็ไม่ถูกถอดถอนนี่อาจจะเป็นครั้งที่3และก็หวังว่าจะถูกถอดถอนใครหวังเดโมแครตผมว่าคนทั้งโลกหวังยกเว้นถ้าคุณเป็นมาก้าถ้าคุณเป็นอเมริกาเฟิร์สคุณไม่หวังแต่ที่เหลือผมว่าหวังแต่ตอนนี้ผมหวังว่าให้ทุกท่านมีคอที่ชุ่มขอบคุณครับขอบคุณครับชุ่มฉ่ำนะฮะอาจารย์โก้ครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัส
วิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าน้ำมันขึ้นถึงลิตรละ50 บาท 60 บาทดีเซลเนี่ยผมว่าดรครับเราต้องดมฮะเราต้องดมอมเสร็จปุ๊บหายเจ็บคอดมต่อครับคุณอัตวิทย์ครับเรารอลุ้นนะว่าพรุ่งนี้ประชุมครม.เขาจะมีหรือเปล่าเอาเข้าไว้ป่ะเอาเข้าหรือเปล่านะฮะขอบคุณนะครับโออันโอสถนะครับแต่ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากโออันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับของดีและยาดมที่ผมให้ไปนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับนี่เขากุยฮะของดีครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายนะครับอันนี้พอระดมเสร็จปุ๊บอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะเพราะไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกินไปเมื่อคืนเลยเอาละฮะของดีนะนี่ของดีนะนี่นะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวนะตราหารคู่ขอบคุณมากครับต่อกันที่น้ำปลาแท้นะฮะน้ำปลาแท้ตาทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะฮะหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ครับยังสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์ครับ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับไปซื้อได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราอาจจะต้องมาคลุกข้าวกินนะในช่วงที่น้ำมันแพง ของดีทิพรสครับขอบคุณครับต่อกันที่ฟาร์มเฮาส์นะฮะนี่อยู่ไหนอ่ะข้างหน้านี่โอเคฟาร์มเฮาส์รอยัลเบรดสไลด์หนาเนื้อนุ่มนะครับที่สุดของฟาร์มเฮาส์นะครับคุณภาพทุกคำอร่อยพรีเมียมยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันนะครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium นะครับผมขอบอกนะฮะนี่คือ Royal Bread จาก Farmhouse สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farmhouse คุณภาพทุกคำจริงๆคุณผู้ชมครับของดีนะฮะแล้วก็หอมทะลุถุงมาเลยนะฮะมาทีมงานนี่ของดีมาเดี๋ยวมาอีกโอเคอันนี้เดี๋ยวมาอีกอันนึงนะฮะเดี๋ยวให้ก่อนเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตฝากมันก่อนนะครับนี่นะครับโอเคนะครับนี่ของดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะ Tero Digital อย่าพลาดตังสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับตอนสั่งซื้อฮะมี2ขนาดให้เลือกด้วยกัน14 นิ้วกับ16 นิ้วนะฮะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทถ้าใส่โค้ด Let's Play AI นี่คือจอเสริมสุดล้ำจาก BrainTech Tri-Screen ขอบคุณมากๆครับยังได้วันหนึ่งฮะชนแฮนด์ครีมเอาเป็นว่าถ้าคุณเครียดก็สามารถที่จะดมน้ำมันหอมระเหยนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำครีมทามือจากชนรมทีครับ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee ครับ CHOL ใน Shopee ครีมทามือคุณจะเจอครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซึ่งในนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยที่ไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆนะครับไม่มีน้ำหอมที่เป็นสังเคราะห์นะฮะมาจากน้ำมันหอมระเหยแท้ๆจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกพิโอนี่นะครับไฮยาลูรอนิกต่างๆนะครับมันฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีนะครับคือปกติผมขายให้กับชาวต่างชาตินะผมมีร้านอยู่ที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียกับ King Power นะครับแล้วก็ตอนนี้มีอีเวนท์ที่ Terminal 21 สามารถไปได้นะฮะถ้าไม่มั่นใจนะไปดูของจริงได้จริงๆเป็นหนึ่งในประมาณ50 SKU ที่ผมมีนะครับคุณผู้ชมเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยในเกรดบำบัดเลยนะครับคุณผู้ชมลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติได้รับการยอมรับมาหลายปีไม่งั้นผมคงอยู่ในห้างศูนย์การค้าชั้นนำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะนำเสนอของดีๆให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับลองเข้าไปดูนะฮะใน Shopee พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับลองเปิดใจดูฮะราคาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิเคราะห์หรือรายการนั่งด่ารัฐบาลครับ
เราคือรายการอะไร ก็เราวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ อ๋อโอเค วิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็ต้องฟันธงด้วยว่าอันไหนถูกอันไหนผิด ครับ นั่นคือการวิเคราะห์ โอเค มันต้องมีบทสรุป แล้วตรงนี้เขารับพักร่วมรัฐบาลอยู่ตรงนี้ด้วยเขาก็รับไปด้วยนะ ผมวิเคราะห์ให้ฟังเสนอให้ฟังยังไม่ได้ด่าเลยนะครับเนี่ย ไม่มีใครด่า พี่อัธวิทย์ไม่ได้ด่าพวกเราด่า ไม่มีใครหยาบคายไม่มีใครด่าเลย เราแค่วาดภาพไปเห็น เราวิเคราะห์ให้เห็นครับคุณผู้ชมครับ เราก็ วิเคราะ สะ ห์ ท้อน สะท้อน เสนอแนะ ประชาช เสนอแนะไป รัฐบาลจะได้ยินหรือไม่เราไม่ทราบ ท่านจะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนหรือไม่ ผมเชื่อว่าท่านมีความตั้งใจดีนะครับ แต่อาจจะมีบางอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรเกาไม่ถูกที่คันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่เราทำคือเราพยายามที่จะนำเสนอช่องทางวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงจากหลากหลายกูรูนะครับ ผิดถูก อันนี้คุณผู้ชมลองตัดสินดู แต่เราเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีอำนาจในการที่จะกล้าตัดสินใจที่ดร.ทองอยู่บอก ที่คุณอัธวิทย์บอกต้องมีความกล้านะอาจารย์โกถ้ากล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติจริง ๆ แล้วก็ทุกวิกฤตเราร่วมเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ได้ครับ มันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราจะไปข้างหน้า วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้งหมดนะขาดตกอะไรไหมครับคุณโบไม่มีนะครับ ขอบคุณโปรดิวเซอร์ของเรามากนะฮะน่ารักด้วยนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์โก้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดรครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือสมมติเถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ